ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็9โมง14นาทีที่อเมริกา คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นข่าวที่รถนักเรียนนะฮะอยู่ๆก็ไฟไหม้ขึ้นมานะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจจริงๆเหมือนกันว่ามันต้องไปสืบสวนอะไรเพิ่มเติมแค่ไหนนะครับแต่ว่าก็มีเด็กที่เสียชีวิตไปเยอะเหมือนกันส่วนเด็กที่รอดมาได้เนี่ยไม่ปกตินะครับคือแต่ละคนที่โดนไฟคลอกนะครับเห็นลักษณะก็คือโดนไฟคลอกจนถึงทั้งตัวเลยทั้งแขนทั้งหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ดูเหมือนจะปกติแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเด็กแบบนี้เนี่ยอ่าอาการจะแย่ลงแน่ๆนะครับพวกแผลไฟไหม้ทั้งหมดเนี่ยเวลาที่เราเจอเคสนะครับทางการแพทย์เราจะบอกไว้เสมอเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการไหม้บริเวณหน้าเนี่ยต้องเตรียมตัวใส่ท่อช่วยหายใจทันทีเหตุผลเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยหรือเด็กเหล่านี้ที่เจอไฟไหม้แล้วมันคลอกตรงหน้ามันจะมีอาการมันจะมีการหายใจเอาความร้อนเข้าไปอย่างเยอะเลย นะฮะแล้วจะทำให้หลอดเสียงข้างในกับท่ออากาศข้างในทุกอย่างบวมหมดและถ้าเราไม่ใส่ท่อช่วยหายใจตอนที่เขายังดีอยู่นะมันจะมีช่วงหนึ่งเกิดอาการบวมรุนแรงและท่อหายใจของเขาปิดทันทีอันนั้นก็คือบางคนอาจจะตายเลยนะครับอาจจะช่วยไม่ทันเลยเพราะว่าการใส่ท่อช่วยหายใจในขณะที่หลอดอาหารหลอดข้างในมันบวมหมดเนี่ยมันใส่ยากมากนะครับคือแค่ปกติก็ใส่ยากอยู่แล้วนะ แต่ถ้ารอจนกระทั่งมันปิดเนี่ยคุณปกติเวลาเราใส่ท่อช่วยหายใจเราจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูข้างในว่ามันมันมีรูของทางเดินอากาศมันอยู่ตรงไหนเราจะได้ใส่ท่อไปตรงนั้นถูกแต่ทีนี้เวลามันบวมเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยมองเข้าไปข้างในมันจะแดงหมดเลยนะครับพอมันแดงหมดเลยมันก็จะแบบไม่สามารถใส่ท่อได้แล้วถ้าไม่สามารถใส่ท่อได้ในภาวะเร่งด่วนบอกเลยครับตาย นะฮะตายเลยแล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือสมมุติว่าเราใส่เข้าไปได้แต่มันมีการหยุดหายใจไปนานแล้วขาดสมองขาดออกซิเจนไปนานแล้วพวกเนี้ยกลับมาก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีกรณีนี้หรือเปล่านะคือตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเด็กเขาปกติดีแต่สักพักหนึ่งพ่อแม่มาเจอว่าเด็กเขาใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้ว แล้วก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใส่เด็กยังดูปกติดีเลยนี่ทำไมหมอขยั้นขยอให้รีบใส่ท่อช่วยหายใจกันจังเลยแล้วทำไมถึงเด็กแย่ลงต้องขอบอกเตือนไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเป็นผมเจอเด็กโดนไหม้บริเวณหน้าเนี่ยถึงแม้ว่าเด็กจะดูดีในตอนแรกผมจะบอกผู้ปกครองเลยว่าต้องใส่ท่อช่วยตอนนี้แล้วอย่ารอจนเด็กแย่แล้วต่อให้ใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปแล้วเด็กแย่ลงมันไม่ใช่เพราะว่าใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ มันเพราะว่าตัวไฟไหม้เสียเองนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนไหม้ใหม่ๆเนี่ยยังไม่บวมหรอกครับแต่ว่าสักพักอะผ่านไปบางคนแค่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยบวมเลยนะครับแล้วถ้าถึงเวลานั้นช่วยไม่ทันแล้วนะครับต้องรีบตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็มันมีประเด็นที่ผิวหนังที่ลอกพวกนั้นน่ะอันนั้นคือมันจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเยอะมากเลยนะเยอะมากและเร็วมากนะครับ เราก็ต้องให้สารน้ำเข้าไปทดแทนให้ทัน แล้วการให้สารน้ำทดแทนให้ทันเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่อะไรที่ปลอดภัยเสมอเพราะว่าเราสูญเสียน้ำเยอะเราให้สารน้ำเข้าไปเยอะแต่บางทีถ้าเราให้สารน้ำเยอะบางทีข้างในมันบวมแล้วก็เกิดปัญหาต่างๆซึ่งเราต้องผ่าตัดด้วยอืม อันนี้จะเจอบ่อยๆนะครับคือมันจะแย่ได้หลายอย่างนะแล้วก็ระยะยาวก็มีการติดเชื้อตรงผิวหนังพวกนี้ได้นะแต่เราจะไม่ได้ให้ยาป้องกันการติดเชื้อตั้งแต่แรกนะแต่เราก็ต้องดูใกล้ชิดทำแผลทุกวันอาจจะต้องมีการมาแปะน้ำเกลือทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ป้องกันการสูญเสียความร้อนการสูญเสียน้ำพวกนี้จะต้องส่งไปโรงพยาบาลพิเศษเลยจะมีหน่วยห้อง เรียกว่า Burn Unit นะครับดูแลคนพวกนี้โดยเฉพาะนะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเห็นมีอาการไหม้บริเวณหน้ามีแผลไฟไหม้ที่หน้ามีรอยเขม่าดำๆที่จมูกหรือที่ปากพวกเนี้ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจทันทีรอไม่ได้เลยนะครับก็อยากจะชี้แจงถ้าเกิดสมมุติว่ามีพ่อแม่เด็กคนไหนเขาเปิดมาเจอผมพอดีนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะจะได้เข้าใจได้ถูกต้องกับบุคลากรทางการแพทย์ว่าใส่ทำไมนะครับอา ประเด็นนี้แหละประเด็นนี้เลยคืออยากจะชี้แจงไว้ก่อนเลยเพราะว่ามีโอกาสสูงมาก
ที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าใส่ท่อช่วยหายใจแล้วพ่อแม่ไม่เข้าใจแล้วเด็กแย่ลงแล้วก็อาจจะฟ้องร้องหรืออะไรสักอย่างตามมานะจะได้เข้าใจให้ถูกต้องตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับอืมนั่นแหละคือไม่รู้ทำไมถึงระเบิดได้ผมยังไม่ได้ไปดูข่าวที่แบบรายละเอียดเลยนะแต่ว่าเมื่อคืนก่อนผมจะนอนผมก็นอนดึกเหมือนกันเมื่อคืนนอนประมาณตีสามก็เห็นข่าวแวบๆมาแล้วเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่นานก็มีรูปเด็กออกมาก็ตอนแรกว่าจะทำคลิปแต่มันตีสามแล้วก็เลยไม่ทำละนอนก่อนนะฮะวันนี้ก็เลยพูดให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะอืมก็สงสารน้องๆเขาเหมือนกันตอนนี้คือรักษายาวนะยาวแน่นอนมันไม่ใช่รักษาแป๊บเดียวแล้วปล่อยกลับบ้านได้เด็กที่โดนไฟไหม้ขนาดนั้นน่ะอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์แน่ๆเป็นอาทิตย์แน่ๆเลยนะครับถ้าไม่นานกว่านั้นก็เป็นอาทิตย์อะมันไม่ใช่แบบ3วันกลับบ้านนะไม่ใช่เลยแผลอย่างงั้นผมดูแล้วหลายอาทิตย์แน่ๆนะครับ ขอบคุณสิริอาดาดานะครับที่ส่ง Heart Me มาให้นะครับแล้วก็คุณหนอยคุณจุ๋มที่ส่งของมาให้เช่นกันคุณจุ๋มที่ส่งโดนัตมาให้ด้วยเนาะอืมนั่นแหละไม่รู้ว่าเกิดได้ยังไงก็คงจะต้องไปสอบสวนนะครับว่าเกิดอยู่ๆไฟไหม้มามันทำไมเป็นแบบนั้นนะครับคนที่เสียชีวิตไปนี่ก็เนาะเขายังเด็กอยู่เลยอะนะครับส่วนแม่ของคนที่ยังอยู่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเพิ่มเติมอีกแค่ไหนนะครับ มีพิสูจน์อัตลักษณ์เด็กที่เสียชีวิตก็ต้องทำแบบนั้นแหละเนาะเด็กเขากำลังจะไปศึกษาอะไรนี่ก็แบบต้องมาเจอเหตุการณ์แย่ขนาดนี้เนาะเราไม่รู้จะว่าไงเลยแต่แน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดไอ้ของแบบเนี้ยนะครับถ้าเป็นมะเร็งตรวจแล้วไม่เจอยีนกลายพันธุ์ไม่สามารถใช้ยาบำรุงเป้ารักษาได้แสดงว่ามะเร็งจากปัจจัยเสี่ยงภายนอกไม่ได้เป็นจากกรรมพันธุ์หลายอย่างหรือเปล่าเปล่าครับไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ขอบคุณคุณโฟ้งนะครับที่สนับสนุนมานะฮะให้กุหลาบฝากไปให้น้องด้วยเนาะมีอาการ DOMS แล้วกิน NSAID ทำให้ไม่สามารถสร้างกล้ามได้จริงไหมไม่จริงครับผมเคยทำคลิปเรื่อง DOMS ไปแล้วนะครับไปฟังในนั้นดูนะครับฝึกกั้นหายใจช่วยอะไรได้บ้างเฉพาะในเรื่องสุขภาพช่วยทำให้เราดำน้ำได้นานขึ้นครับถ้าเราฝึกกั้นหายใจถ้าเราไม่ฝึกก็ดำน้ำได้แป๊บเดียวนะครับแต่มันไม่ได้ทำให้คุณสุขภาพดีอะไรขึ้นมาเท่าไรหรอกนะครับขอบคุณพี่ทริปนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งพี่ทริปวันนี้ไปแล้วกัน ผิวหนังไหม้ตากไฟไหม้สามารถทำ Skin Graft ได้หรือเปล่าทำได้แต่มันต้องไปเอา Skin มาจากสักที่หนึ่งอะครับมันก็ต้องไปเอาแผลคือถ้าตรงไหนที่มันไม่ได้โดนไฟไหม้ก็ต้องไปเอาหนังตรงนั้นมาแปะอะครับมันก็ Skin Graft ของตัวเองอะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีรู้สึกกราฟเทียมที่ไม่ใช่ของคนไข้ก็ได้ไปเอามาจากที่อื่นน่ามีเหมือนกันนะเท่าที่รู้มานะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณคุณตุ๊กๆนะครับที่สนับสนุนมานะเอาลูกโป่งไปผูกไว้ที่ตุ๊กๆก่อนแล้วกันนะครับคิดยังไงกับการทัศนศึกษาครั้งนี้ผมคิดว่าการทัศนศึกษาครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคือการทัศนศึกษามันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วด้วยตัวมันเองนะครับคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีทุกคนควรจะทัศนศึกษาควรจะไปเรียนรู้อันนี้ถูกต้องนะครับก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดไฟไหม้ขึ้นมา อันเนี้ยก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนกันอีกทีหนึ่งนะครับแน่นอนมันไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่ออะไรง่ายๆหรอกเพราะว่าทุกคนก็ประมาทกันนะแต่มันไม่มีใครไฟไหม้อะทำไมวันนี้มันถึงไฟไหม้ขึ้นมามันต้องมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นอีกนะครับที่เราต้องอย่าเพิ่งด่าแล้วเพิ่งด่วนสรุปอะไรทั้งสิ้นรอเขาตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วเราค่อยมาว่ากันนะผมน่ะรำคาญอย่างหนึ่ง เวลามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างคนรีบออกมาคอมเมนต์โพสต์ใหญ่ว่าเฮ้ยทำไมมันใครประมาทมันให้เกิดอย่างงี้ได้ยังไงอยู่ๆมันระเบิดแค่ไม่ดูกันอะไรกันเลยงี้ก็ต้องลงโทษคนนี้ให้หนักอย่างนู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยคือพวกนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าถ้าตัวมึงเองโดนเสียบ้างเนี่ยจะแบบผมจะฮามากเลยนะคือถ้าทำงานพลาดขึ้นมาสักหนึ่งผมจะด่าแหลกเลยไอ้คนอย่างเงี้ยคือ มันมันสมควรจะต้องรู้เรื่องทั้งหมดก่อนไม่ใช่ว่าหามาปุ๊บแล้วต้องไปด่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีพวกเนี้ยบอกเลยวันๆเนี่ยไม่มีทางเจริญคือวันๆโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองนะครับ
ดังนั้นเคสนี้เราอย่าเพิ่งด่วนสรุปใดๆทั้งสิ้นรอเขาชันสูตรทุกอย่างให้เรียบร้อยเสียก่อนตรวจสอบทั้งหมดว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับแล้วค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับรถมันเป็นรถติดแก๊สมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดเพราะรถติดแก๊สประเทศไทยมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมันต้องมีสาเหตุอย่างอื่นที่ทำให้รถติดแก๊สคันนี้เกิดไฟไหม้ไม่ใช่เหมือนรถคันอื่นเพราะว่าสมัยก่อนรถผมก็มีการ convert ไปเป็นแก๊สเหมือนกันไม่เห็นมันจะเคยระเบิดเลยตอนผมอยู่ไทยเนี่ยผมมีรถคันหนึ่งตอนนั้นเป็นรถ Volvo สีดำนะฮะ Volvo 940ก็ใช้น้ำมันปกตินี่แหละแล้วก็ช่วงหนึ่งคือราคาน้ำมันมันแพงก็เลยที่บ้านก็เลยเอามันไปติดแก๊สก็สามารถใช้ได้ทั้ง2ระบบแก๊สกับระบบน้ำมันก็ไม่เห็นมันระเบิดอะก็ขับมาตั้งหลายปีอะนะครับทำไมกรณีนี้รถบัสมันถึงระเบิดมันถึงมีไฟไหม้ได้รถผมไม่เห็นเป็นเลยนั้นก็ต้องไปดูรายละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าเรามีแก๊สปุ๊บมันแปลว่าเราต้องไฟไหม้เสมอไปนะครับ สังคมเริ่มต้นมาสังคายนาวงการ Transportation ที่ต้องด้อยมาตรฐานของไทยก็มีอะไรก็ไปด่าเขาอยู่เรื่อยอะนะคือผมไม่ค่อยชอบคนเหล่านี้อย่างหนึ่งคือมาถึงปุ๊บด่าก่อนเลยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าคนเหล่านี้ทำงานแล้วโดนหัวหน้าด่าเรื่อยๆนะผมก็ไม่รู้สึกแปลกใจนะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมปกติคุณก็สืบสันดานมาจากพวกนี้นี่แหละนะครับถ้ากินไข่ต้มอย่างเดียวใน7วันเป็น10ฟองน้ำหนักจะลดไหมครับ ถ้ากินแต่ไข่ไม่กินอย่างอื่นเลยเนี่ยมันก็อาจจะลดเหมือนกันเพราะพลังงานมันก็ไม่พอนะครับแปรงฟันแห้งไหมไม่อะแปรงฟันน้ำนะครับปกติสงสารทุกคนเลยอาจจะมี PTSD ตามมาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่อเมริกามีหน่วยเบิร์นยูนิตทุกที่ไหมไม่ครับเบิร์นยูนิตเป็นของหายากนะไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลด้วยนะครับขอบคุณคุณวิกรมนะครับส่งมิวสิกเพลย์มาให้นะฮะแล้วก็สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเราเคสวินิจฉัยผิดอยากฟังอีกมันยังไม่มีฮะก็ต้องรอให้มันมีซะก่อนแล้วค่อยว่ากัน คุณเจเจเกือบทำคนในรถตู้ตายอ๋อเกือบตายบนรถไฟฟ้า3รอบเพราะไฟฟ้าดูดโอ้โฮโหดมากคุณเจเจขับรถไฟฟ้าแล้วโดนไฟฟ้าดูดในรถอันนี้ก็น่ากลัวเนาะถกเถียงกันควรจะยกเลิกการไปทัศนศึกษาของเด็กหรือไม่ไม่ครับไม่เกี่ยวกันเลยมันเป็นเสียอย่างงี้แหละนะครับคือมันเกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่ใช่อย่างเช่นสมมุติมีเครื่องบินตกอย่างงี้เนี่ยเราควรจะยกเลิกทุกเที่ยวบินในโลกงี้ไหมก็ไม่ควรมีข่าวว่ารถยนต์ของเราเกิดอุบัติเหตุเราควรจะห้ามขับรถตลอดชีวิตเปล่า ไม่ต้องขับแล้วคุณก็ไม่ต้องขึ้นรถด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่ารถที่คุณนั่งมันอาจจะระเบิดขึ้นมาสักวันก็ได้นะห้ามนั่งรถเลยตลอดชีวิตดีไหมหรือเราทำลายรถกลับไปขี่จักรยานดีไหมก็ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแล้วคือคำถามแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องคิดเสียเวลาไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเด็กทัศนศึกษาเนี่ยยังคงต้องมีต่อไปนะครับอืมแล้วผมเผลอๆนะอันเนี้ยอาจจะป้องกันอะไรไม่ได้เลยก็ได้เหมือนดวงล้วนๆเลย เพราะว่าที่ผ่านมาทัศนศึกษากันเยอะแยะไม่เห็นมันจะมีคันไหนที่มันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมไม่เคยมีเลยนะครับสมัยผมก็มีทัศนศึกษารถโรงเรียนไม่เห็นระเบิดเลยมันต้องมีอย่างอื่นน่ะคือต้องดวงจริงๆอะแล้วผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของใครด้วยคนขับรถก็ไม่ได้คิดว่ามันจะระเบิดได้ใช่ไหมครับหรือบริษัทรถก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาได้แต่ถ้าเกิดว่าของบริษัทรถเขามีมาตรฐานให้คุณทำตามว่าต้องตรวจเช็กแบบนี้1 2 3 4 ในระยะเวลาเท่านี้ๆๆแล้วคุณไม่ทำแล้วมันระเบิดเป็นแบบเนี้ยไอ้นี่แหละคือบริษัทรถผิดนะครับถ้าแต่ถ้าเกิดว่าบริษัทรถเขาทำตามมาตรฐานเขาตรวจเช็กสม่ำเสมอแล้วมันมันระเบิดขึ้นมาอย่างนั้นเองก็ต้องไปดูแล้วครับว่าตกลงแล้วใครขายไอ้เครื่องยนต์ที่มันระเบิดหรือตัวแก๊สหรืออะไรก็แล้วอย่างที่มันเป็นไฟไหม้ขึ้นมาได้ก็ต้องไปตรวจว่าใครขายให้ แล้วก็ย้อนไปดูเลยว่าเขาสร้างมายังไงมีมาตรฐานหรือเปล่าล็อตนั้นมีปัญหาไหมถ้าล็อตนั้นมีปัญหาก็ต้องขยายผลเรียกคืนทุกคันที่มันมีไอ้เนี่ยอยู่ในรถเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันมีการเกิดการไฟไหม้ขึ้นมาอีกในรถคันอื่นนะครับก็ต้องย้อนไปแบบนี้เลยนะครับอืมช่วยเหลือผู้ป่วยไฟไหม้เบื้องต้นต้องทำยังไงต่อ
ต้องเอาออกมาเจออากาศบริสุทธิ์ก่อนเลยครับอย่าให้อยู่ตรงบริเวณที่มันมีไฟไหม้เด็ดขาดเพราะว่าการหายใจเอาอากาศที่มันมีไฟไหม้คือในรถเนี่ยถ้ามันไฟไหม้นะมันมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แน่นอนอันเนี้ยก็ทำให้เสียชีวิตได้ถ้ามันมีปริมาณสูงอ่าพลาสติกต่างๆที่เผาไหม้ถ้ามี polyurethane อยู่ในนั้นเกิดอะไรรู้ไหมพิษไซยาไนด์เออเกิดพิษไซยาไนด์ได้นะ ของพลาสติกต่างๆที่มันเผาไหม้เนี่ยก็อันเนี้ยตัวน่ากลัวเลยนะครับเราก็ต้องเอาออกมาเจออากาศบริสุทธิ์ก่อนแล้วก็ตรงไหนที่ไฟไหม้คุณเอาน้ำเย็นเทใส่เลยก็ได้นะราดไปเลยนะมันร้อนมากอยู่แล้วต้องเย็นลงมาทันทีนะครับน้ำสะอาดน้ำเย็นราดลงไปเลยแล้วที่สำคัญคือเสื้อผ้าพยายามถ้าถามผมนะพยายามให้มันเปียกเข้าไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวคุณต้องถอดมันออก แล้วถ้ามันติดกับหนังพวกนั้นแล้วก็คุณแกะออกมายังไงอะเคยเปล่าเป็นแผลสดแล้วมันมีอะไรติดอยู่แล้วคุณต้องลอกมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันเปิดแสบมากนะครับแสบเจ็บมากๆเด็กพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องโดนตัดเสื้อออกต้องเอาออกตอนเอาออกเนี่ยเจ็บมากๆเลยนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลต้องรีบแทงน้ำเกลือต้องหาที่แทงนี่อันนี้ผมยังไม่รู้เลยจะแทงน้ำเกลือตรงไหนถ้าโดนไหม้ทั้งตัวเนี่ยมันแทงน้ำเกลือไม่ได้นะสมมุติว่าตรงแขนซึ่งมันปกติถ้าเด็กโตเราจะแทงน้ำเกลือที่แขนแต่ถ้ามันไหม้ไปแล้วอะคุณจะไปแทงตรงนั้นไม่ได้นะติดเชื้อเอานะครับก็ต้องไปหาจุดที่มันไม่มีไฟไหม้แล้วแทงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าหายากจริงบางทีเราแทงที่คอต้องแทงที่คอนี่ก็คอก็โดนไหม้ไปด้วยก็ไม่รู้จะแทงตรงนั้นได้ไงก็เหลือที่ขาอะเออที่ขาที่แบบเฮ้ยอาจจะไม่โดนไหม้นะก็ต้องไปหาสักบริเวณหนึ่งหรือถ้าเกิดมันไม่มีสักที่หนึ่งเลยที่ไม่โดนไฟคลอกน่ะก็ต้องฝืนแทงในตรงที่มันไฟคลอกนั่นแหละแล้วก็ดูแลมันทุกวันอย่าให้มันได้มีอะไรเข้ามาแทรกซ้อนนะครับ ก็คงต้องทำแบบนั้นคือเรื่องเนี้ยมันมีอะไรอีกเยอะมากมายเลยแหละที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดก่อนอาจจะทำคลิปขึ้นมานะครับเพราะว่าคือขั้นตอนในการดูแลเนี่ยถ้าผมจะอธิบายนะผมไม่ได้อธิบายให้หมอฟังเพราะหมอเขาที่ดูแลเคสพวกนี้เขารู้อยู่แล้วแหละแต่จะอธิบายให้คนที่ไม่ใช่หมอฟังเพราะว่ามันจะไม่เข้าใจเลยว่าเคสอย่างเงี้ยตอนแรกดูดีๆทำไมเดี๋ยวแย่ลงเรื่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละ ยางระเบิดก็ไม่น่าจะทำให้ไฟมันไหม้ได้นะต้องมีอย่างอื่นมากกว่าคือรถยางระเบิดมันก็อาจจะเสียสมดุลแต่ว่าไม่รู้มันไปชนโดนอะไรหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นยางนี่ก็น่าจะโทษบริษัทรถได้เหมือนกันนะเพราะว่าโดยทั่วไปต้องมีการเช็กยางอยู่แล้วแล้วก็หลายครั้งที่ประเทศไทยเนี่ยยางหลายบริษัทหัวโล้นน่ะดอกยางหายหมดแล้วอะมันใช้บี้มาตั้งกี่ครั้งเราก็ไม่รู้แล้วประเทศไทยก็ร้อนเนาะมันก็ระเบิดได้ง่ายแต่ก็แน่นอนก็คงจะต้องรอดูก่อนว่าการสืบสวนเขาจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟังเพลงที่มีเนื้อร้องขณะอ่านหนังสือประสิทธิภาพการอ่านมันจะดีหรือเปล่าหรือแล้วแต่คนครับบางคนก็ทำแบบนั้นก็อ่านไม่ออกไม่รู้เรื่องเหมือนกันบางคนก็อ่านแล้วก็มีสมาธิดีก็แล้วแต่นะครับว่าเราชอบไม่ชอบส่วนตัวอยากให้มีการจัดทัศนศึกษาให้เด็กแต่เพิ่มระบบเกี่ยวกับการขนส่งตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนก็ต้องลองมาดูเนาะเพื่อนเป็นไข้เลือดออกทำยังไงให้ไม่เป็นหรือไม่เสี่ยงมาก ทำยังไงให้ไม่เป็นก็ต้องอย่าไปโดนยุงกัดครับมันเป็นวิธีเดียวเลยถ้าโดนยุงกัดก็ต้องเสี่ยงดวงว่าดวงคุณเนี่ยจะเจอยุงที่มันมีเชื้ออยู่หรือเปล่าถ้ามีเชื้อก็มันก็มีโอกาสเป็นได้แน่ๆถ้าเกิดโดนกัดไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันจะเป็นมันก็เป็นของมันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันอย่างน้อยถ้ามันเป็นขึ้นมาก็จะไม่อาการหนักนะเท่ากับคนที่ไม่เคยฉีดมาก่อนนะครับอืม ก็อ่านข่าวแล้วก็รู้สึกหดหู่เนาะเคสนี้ไม่รู้จะยังไงต่อคงต้องมาดูกันยาวๆอะแต่ผมบอกไว้เลยนะไอ้เคสแบบนี้เนี่ยมันดังแค่ชั่วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เงียบอืมคนไทยเนี่ยเป็นแบบนี้เลยคือเราเห็นข่าวมันดังอยู่แว็บหนึ่งแล้วก็หายเงียบไปเลยนะไม่ค่อยมีใครเอามาพูดต่ออีกเลยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ไหมอืม เราก็ต้องคอยติดตามดูนะครับเพราะว่ามันต้องให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องๆเหล่านี้นะครับแล้วก็น้องๆเหล่านี้เขาต้องการอะไรถ้าเราช่วยได้เราก็ต้องช่วยเนาะถ้าใครที่บังเอิญรู้จักกับพ่อแม่ของเด็กเหล่านี้เนี่ยก็เราให้กำลังใจเขาเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วพวกนี้บอกไว้นะครับถ้าใครไม่สบายป่วยไม่ต้องไปเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เด็กเหล่านี้เขาติดง่ายเนื่องจากภูมิต้านทานในขณะเนี้ยอ่อนแอสุดๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณยูรินะครับที่ส่งของมาให้เนาะคุณ Y Apple ส่งฮาร์ตมีมาให้อ่าเนาะเราก็ไม่รู้ลองดูต่อไปคุณจิราวัฒน์นะครับ Harvard มีดิโพลมาหรือเปล่ามีสิครับทำไมจะไม่มีอืมคำตอบเรื่องอุบัติเหตุก็นับถือผมก็เราต้องพูดตามความเป็นจริงเนาะคือผมก็เวลาเจออะไรแบบเนี้ยก่อนเราจะวิจารณ์เราต้องคิดให้รอบคอบเสียก่อนนะครับผมมักจะพยายามมองหามุมที่คนมันจะเอามาเป็นประเด็นได้อะนะคือผมเชื่อเลยว่าเคสนี้มันมีแต่ประเด็นอะไรสักอย่างผมเลยชอบแบบพูดดักทางไว้ก่อนนะครับอยู่บ้านเฉยๆยังตายได้เลยคือใช่ต่างจังหวัดเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านกินข้าวอยู่ๆอ้าวรถพุ่งมาชนจากไหนก็ไม่รู้มันมาจากข้างนอกอย่างเงี้ยเราจะไปป้องกันมันได้ยังไงอะใช่ไหมครับ น้องเดินทางจากวัดที่อยุธยากำลังจะไปศูนย์การเรียนรู้กฟผแต่เกิดเหตุเสียก่อนอันนี้แย่เนาะประตูอัตโนมัติไฟไหม้อันนี้ก็แย่เหมือนกันเอาที่กดสิวไปกดขี้แมลงวันแล้วมานึกได้ว่าเป็นตั้งแต่เกิดรอยช้ำไม่ได้อันตรายอะไรเดี๋ยวมันก็หายนะครับน้องทะเลลุกพี่ตูนพี่ก้อยจู่ๆก็ติดเชื้อในกระแสเลือดน่ากลัวเหมือนกันนะคะอันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูข่าวเลยนะครับ ถ้ามีอาการชักด้วยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของเยื่อหุ้มสมองอักเสบก่อนเลยอันดับแรกนะเด็กชักเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่ชักเพราะไข้สูงมันก็ต้องตรวจการเจาะน้ำไขสันหลั่งไปตรวจว่ามีการติดเชื้ออะไรในนั้นหรือเปล่าเพราะในเด็กเราก็เจอได้นะครับอืมอ๋อได้ดูเคสที่ผมเล่าวันนี้ใช่ไหมจริงๆเคสที่ผมเล่าวันนี้เนี่ยแล้วลงไปอะมันเป็นเคสที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าบังเอิญตอนนั้นกำลังย้ายเมืองอยู่มันก็ยุ่งๆแล้วก็ลืมไปเลยนะครับก็เลยไม่ได้เอามาเล่าจนกระทั่งเอ๊ะเมื่อคืนว่ะน่าจะเอาเคสนี้มาเล่าเพราะว่าพอดีเพื่อนที่ทำงานเก่าทักมาบอกว่าเฮ้ยยูรู้หรือเปล่าว่าที่ที่วินิจฉัยไปเนี่ยของของยูถูกนะเออตรวจแล้วมันไม่เป็นอะไรตรวจซ้ำแล้วก็ดีขึ้นด้วย ก็เขาฝากขอบคุณมาว่าโชคดีที่ไม่ได้ให้เคมีบำบัดเคสนี้ไม่งั้นคงแย่แล้วล่ะนะเคสที่ผมเล่าเนี่ยก็จริงๆเป็นเคสที่เขามี2สาเหตุปกติเวลาที่เราเอาเคสเหล่าเนี้ยมาโชว์ใน Grand Round หรือว่าใน Grand Round นี่ก็คือการที่แบบมีหมอมานั่งกันเยอะๆนะแล้วก็จะมีการจัดหัวข้อพูดหลายๆหัวข้อหนึ่งในนั้นก็คือเวลามีเคสอะไรเจ๋งๆเนี่ย เขาก็จะเอามาเล่ากันในเนี้ยแหละนะครับเล่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันคิดนะครับบางทีเคสก็มีคำตอบมันอยู่แล้วว่าตอบว่าอะไรนะครับแล้วเขาก็จะเอามาพรีเซนต์ให้ทุกคนฟังตั้งแต่แรกจนกระทั่งจบเคสว่ามันเป็นยังไงก็ให้ทุกคนตั้งแต่ระดับอ่าคนที่ฟังในนี้มีแต่ Fellow เนาะเขาก็จะให้ Fellow กับอาจารย์คนอื่นช่วยกันให้ความเห็นว่าถ้าเราเป็นคนที่เจอเคสนี้เนี่ยเราจะคิดยังไงนะครับบอกว่าน่าจะเป็นอะไรทำไงต่อกับมันได้บ้างนะครับเขาก็จะเอามาพรีเซนต์ให้ฟัง ทีเนี้ยจุดประสงค์ของคนที่เอาเคสเนี่ยไปพรีเซนต์ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเจ๋งดีเคสนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็จุดประสงค์ที่2ก็คือเขาจะให้เคมีบำบัดเพราะว่าบอกว่าไอ้เคสที่ผมเล่าเนี่ยเคสที่เขาเล่ามาให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเคสที่เอ่อเจ๋งถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขั้นฉับพลันแล้วก็เกิดมาจากการให้ยากดภูมิต้านทานคือกะจะเขียนเป็นเคสเลยอะ เขียนเป็น Case Report Case Report หมายความว่าถ้าเราเจอเคสเจ๋งๆเคสที่มันยากๆอย่างเงี้ยแล้วหรือเคสที่มันไม่ค่อยเจอเนี่ย
การเขียนแล้วรายงานไปทางวารสารต่างๆมันจะได้ชื่อเสียงไงมันเจ๋งเขาก็เลยอยากจะเอามาเคสนี้มาพูดแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เคสนี้คือหมอโรคเลือดเนี่ยเขาจะให้เคมีบำบัดแล้วเขากำลังจะให้เคมีบำบัดแล้วนะวันนั้นยังไม่ได้ให้นะโชคดีมากเลยคือแบบเอามาแล้วคุยกันก่อนอะพอเคสนี้พอเขาเอามาเล่าให้ผมฟังผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่แล้วแหละพอเขาเล่าตอนก็อย่างที่ผมเล่าในคลิปเนาะก็เป็นผู้หญิงอายุประมาณ60กว่าแถวๆก็ประมาณ60กันเนี่ยแหละนะก็ได้ยากดภูมิมาเพราะว่าใช้ในการรักษาโรคปอดอักเสบชนิดหนึ่งกับโรคตับที่เป็นจากภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองก็กินยามาลดขนาดยาลงแล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกป้ามีความเครียด จากการไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าแมวแกเนี่ยจะเสียชีวิตนะแล้วก็ต้องดูแลแมวอย่างใกล้ชิดก็ไม่ได้นอนมาเป็นเดือนเลยอะจนกระทั่งแมวเสียชีวิตไปฝังแมวคืนนั้นไข้ขึ้นแล้วก็มาที่โรงพยาบาลไข้ขึ้นมาทั้งหมด2อาทิตย์ต่อมน้ำเหลืองตัวทั่วตัวเลยแล้วเขาก็ตัดต่อมน้ำเหลืองไปตรวจปรากฏว่าสงสัยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะเวลาที่เราตัดต่อมน้ำเหลืองมาเราก็จะเอาไปย้อมสีนะย้อมสีต่างๆถ้าเราจะเรียกว่า immunohistochemistry staining นะครับเราก็จะย้อมโน่นย้อมนี่แล้วแต่เราอยากจะรู้อะไรนะครับแต่ในกรณีเนี้ยคือเราไปทำเราเรียกว่าเป็นย้อมสีแล้วก็ดูเป็น flow cytometry นะครับเราหาอ่าเรียกอะไรอะสิ่งต่างๆที่อยู่บนผิวเซลล์เพราะว่ามันจะอาจจะบอกเราได้ว่าเอ๊ะเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่นะครับอันเนี้ยคุณไหมน่าจะรู้ดีนะครับมันก็ดูซีดีต่างๆซีดี3ซีดี5ซีดี7 20 23 10 30PD1 BCL6 อะไรเงี้ยก็ดูไอ้พวกเนี้ยตัวประหลาดคืออันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเป็นนักศึกษาแพทย์ฟังก็แม่งไม่รู้เรื่องหรอกว่าคืออะไรตัวพวกเนี้ยแต่ไม่เป็นไรไม่รู้เรื่องมันก็ทำให้รู้ได้เพราะมันไปอ่านแป๊บเดียวก็รู้เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็เยอะแยะใช่ไหมครับแต่ของผมก็โชคดีตรงที่ว่าผมก็เคยทำเรื่องนี้มาก่อนดังนั้นมันก็อยู่ในหัวอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปนั่งดูที่ไหนก็จำได้อยู่แล้วนะแต่ว่าพอเคสนี้เนี่ยเขาเล่าประวัติมาผมก็สงสัยเอ๊มันคนในห้องก็พยายามจะ discuss กันว่าไอ้ไข้นี่เป็นจากอะไรไอ้ต่อมน้ำเหลืองโตนี่เป็นจากอะไรนะแต่ตอนนั้นเขายังไม่เฉลยเคสว่าเฮ้ยไปเอาต่อมน้ำเหลืองออกมาแล้วมันเป็นมะเร็งนะเขาบอกเป็นติดเชื้อเป็นโน่นเป็นนี่เราก็ก็ฟังไปนะครับแต่เราก็สงสัยอยู่ในหัวแล้วแหละถ้าเกิดว่าเป็นไข้ลดยากดภูมิต้านทานแล้วก็อดหลับอดนอนเนี่ยจริงๆมันก็เท่ากับได้ยาเพิ่มกดได้ยากดภูมิต้านทานเพิ่มนะการที่ถ้าคุณไม่ได้พักผ่อนเนี่ยภูมิต้านทานมันโดนกดลงนะครับนะ ก็ได้มีการติดเชื้ออะไรสักอย่างตอนนั้นผมก็ยังเฉยๆก็คิดปล่อยเด็กมันพูดไปแล้วกันแต่พอมาถึงตอนเฉลยอะที่คนทุกคนฮือฮากันในนั้นก็บอกว่าเนี่ยเขาไปทำ PET scan นะต่อมเหลืองโตทั้งหมดเลยนะครับต่อมเหลืองลักษณะมันโตเท่าๆกันมีทุกที่ผมก็ขอดู PET scan ด้วยตัวเองมันหน้าตาเป็นยังไงวะเนี่ยดูเสร็จปุ๊บแล้วเขาบอกว่าไปตัดต่อมน้ำเหลืองมาแล้วตอนแรกทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องเจอเชื้อแปลกๆในไอ้ต่อมน้ำเหลืองนี่แน่ๆเลยไม่เจอไปเจอว่าคนที่เป็น pathologist เนี่ยหรือคนที่เขาอ่านไอ้ชิ้นเนื้อตัวเนี้ยเขาเขียนมาว่าสงสัยภาวะlymphoma ชนิดหนึ่งนะครับชื่อ angioimmunoblastic T-cell lymphoma ซึ่งหมายความว่ามันเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดหนึ่งแล้วกันเขาก็เลยฮือฮาเฮ้ยนี่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะเวลาดำเนินโรคแค่2อาทิตย์เท่านั้นเอง2อาทิตย์เท่านั้นเองไข้ขึ้นแบบสูงมากมายแล้วอยู่มันมาจากไหนฮือฮากันน่าจะต้องเป็น case report แน่นอนเลยคือกะมาแบบจบสวยๆหล่อๆเลยว่าโอ้เราเจอเคสสวยแล้วแล้วมันจบแบบนี้เลย แล้วเนี่ยเขากำลังจะเล่าว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำเคมีบำบัดต่ออะไรเงี้ยเราก็กำลังแล้วพวกอาจารย์ก็กำลังกังวลกันเดี๋ยวโรคปอดมันจะกำเริบหรืออะไรงี้กำเริบหรือเปล่าใช่ไหมแต่ผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยทุกคนคือไอ้ประวัติตรวจร่างกายและที่เจาะออกมามันไม่เข้ากันสักอย่างเลยนะยูรู้หรือเปล่าไม่เข้ากันเลยนะ ผมก็หยุดตรงนี้ก่อนเลยเฮ้ยทุกคนหยุดก่อนอย่าพึ่งมันไม่เข้ากันเลยเพราะว่าถ้ามันเป็น lymphoma หรือมะเร็งต่อมเหลืองจริงเนี่ยมันต้องแล้วมันเป็นแบบไข้สูงขนาดเนี้ยเป็นมา2อาทิตย์มันเป็นเร็วต้องเป็นรุนแรงมันต้องเป็น lymphoma ที่โหดสลัดรัสเซียมากๆแน่นอนนะครับคือแบบทิ้งบอมได้เลยร่างกายต้องระเบิดได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีต่อมน้ำเหลืองอันใดอันหนึ่งที่มันใหญ่กว่าปกติแน่ๆอันนี้คือแน่ๆเลยอะ นะฮะผมก็บอกไว้ว่ามันต้องมี mothership มันต้องมียานแม่มันอยู่สักยานหนึ่งที่มันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแล้วนั่นแหละตัวก่อโรค
ไม่ใช่ต่อมเหลืองทุกอันมันจะโตพร้อมกันอยู่แบบนี้ถ้าโตแบบเนี้ยมันมักจะเป็นการโตที่ตอบสนองต่อการติดเชื้ออะไรสักอย่างมากกว่าในที่นี้ก็น่าจะเป็นเชื้อ EBV ที่ผมเฉลยไปในนั้นนั่นแหละนะแล้วผมก็บอกว่าไหนลองเอามาร์กเกอร์ที่เขาย้อมอะมาอ่านให้ผมฟังดิว่ามีอะไรบ้างนะตอนแรกเขาบอกว่าก็ตรวจเจอตรงนี้ผมก็เปิดคอมเลยเจออะไรบ้างตกลงแล้วเนี่ยคือบอกเลยนะครับว่าหมอโรคปอดอะที่อยู่ในนั้นทุกคนที่เป็นอาจารย์ถ้าใครไม่เคยทำเรื่องของไอ้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกมาร์กเกอร์พวกเนี้ยคืออะไร แต่บังเอิญไม่ใช่กับผมครับผมเคยทำมาตั้งแต่สมัยผมเป็น Fellow แล้วก็เลยรู้ว่ามันคืออะไรเราก็บอกเนี่ยไอ้ CD357มันจะเป็นบวกโอกาสที่มันจะเป็น reactive เนี่ยสูงกว่าการที่จะเป็นมะเร็งนะอา BCL6 กับ PD-1 มันบวกอันนี้อาจจะพอบอกได้เพราะว่า2ตัวเนี้ยมันเป็น marker ของ follicular helper T cell ซึ่งมันเป็น T cell ชนิดหนึ่งนั่นแหละแล้วมันก็เจอในมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้มะเร็งต่อมเหลืองได้คราวนี้ก็โอเคเข้าได้แต่ประวัติมันไม่เข้าอะ นะนั้นเคสเนี้ยผมขอทบทวนเคสใหม่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณรีบโทรไปบอกอ่าหมอโรคเลือดเลยที่กำลังจะให้เคมีบำบัดเคสนี้แล้วบอกอย่าเพิ่งให้หยุดก่อนนะครับไม่งั้นได้เสร็จแน่นอนแล้วผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยยูดูต่อไปแล้วกันนะเราเจาะดู EBV ซิมันลงมาเองหรือเปล่าตอนนี้คนไข้เริ่มดีขึ้นแล้วนี่ยูไม่ได้ทำอะไรนี่ทำไมไข้ลงอะใช่ไหมมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันไม่ควรไข้ลงถ้ามันเป็นขนาดนี้อะแล้วมันไข้ลงได้ไงอะคุณยังไม่ได้ให้อะไรเลยอะเชื้อเชื้ออะไรก็ไม่เจอไม่ได้ทำอะไรมันไข้ลงได้ไง ใช่ไหมคือจริงๆเนี่ยที่ไข้ลงเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยได้พักผ่อนดีแล้วก็ภูมิต้านทานกลับมามันก็เลยจัดการไอ้เชื้อพวกนี้ได้นะไอ้ภูมิคุ้มกันที่มันมาจากต่อมน้ำเหลืองพวกเนี้ยถ้าเผลอๆนะคุณไปให้ยาเคมีบำบัดเคสนี้เนี่ยนะเชื้อมันโตกลับมาใหม่ด้วยซ้ำไปแล้วก็เกิดอะไรขึ้นล่ะอ้าวนี่แหละได้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองของจริงเลยอะนะครับเออแล้วก็โชคดีมากที่ว่าเคสนี้เราหยุดได้ทันเพราะไม่งั้นเนี่ยรักษาไปผิดทางนี่ก็ไม่รู้ป้าแกจะเป็นไงบ้างเนาะอาจจะแย่ไปแล้วก็ได้นะครับอืม แล้วก็ค่อยๆคิดไปดีกว่าน้ำเหลืองไม่ดีควรรักษายังไงครับโลกนี้ไม่มีคำว่าน้ำเหลืองไม่ดีครับมันเป็นคำพูดของชาวบ้านเสียมากกว่าต้องไปหาเหตุผลเหมือนกันว่าตกลงแล้วคุณเป็นโรคอะไรกันแน่ในทางการแพทย์ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นโรคแพ้อะไรสักอย่างคันๆอะไรสักอย่างนี่แหละนะเช่นโรค Eczema เป็นต้นนะครับเราก็ลองไปปรึกษาคุณหมอผิวหนังให้เขาดูก็ได้ขอบคุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมานะครับ บอกว่าใหม่ก็ตรวจ marker ต่างๆด้วย flow cytometry บ่อยๆใช่นี่คุณใหม่เป็นเราต้องบอกเป็นอ่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำ flow cytometry นะครับถ้าใครไม่รู้จักว่ามันคืออะไรมันก็คือการที่เราเอาเซลล์ออกมาสักเซลล์หนึ่งที่เป็นเซลล์ที่เราต้องการจะตรวจสอบนะครับแล้วเราก็อยากรู้ว่าบนผิวเซลล์เนี่ยมันมีหน้าตายังไงคือบนผิวเซลล์ของเราเนี่ยมันก็จะมีสิ่งต่างๆมากมายนะครับ เราถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่เนี่ยเราไปมองมันเฉยๆอะมันมองไม่ได้มองไม่เห็นเพราะมันเล็กใช่ไหมเราก็เลยต้องย้อมสีมันนะครับวิธีในการย้อมก็คือเราก็จะหาสิ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันเฉพาะเจาะจงกับสิ่งที่เราต้องการตรวจเช่นบนหัวเซลล์เนี่ยมันมีติ่งอันหนึ่งหน้าตาแบบนี้แล้วเราต้องการไปจับกับตรงนี้เราก็หาตัวที่มันจับกับตัวนี้พอดีจับเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วไอ้ตัวที่เราจับเนี่ยเราก็มีแปะไว้กับสิ่งที่เรืองแสงได้เราจะเรียกว่า fluorochrome ซึ่งมีหลากหลายชนิด แล้วก็พวกเนี้ยย้อมเซลล์ย้อมๆๆนะครับเราย้อมได้หลายสีพร้อมกันมันก็จับๆๆๆสักพักหนึ่งจับเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไอ้เซลล์ตัวเนี้ยไปผ่านเครื่องที่เรียกว่า flow cytometry เครื่องมันก็จะแบบฉายแสงมาไปกระทบกับไอ้ตัวที่เป็นตัวปล่อยแสงที่เราจับอยู่กับเซลล์พวกเนี้ยแล้วมันก็จะสว่างวาบขึ้นมาเครื่องมันก็จับได้อ้อไอ้เซลล์ตัวนี้มีสิ่งนี้อยู่บนผิวเซลล์เรียบร้อยแล้วนะมันก็จะเอามาใช้วิเคราะห์ต่างๆได้มากมายนะครับนั่นคือ flow cytometry ซึ่ง มันสนุกนะแต่มันก็ทำยากเหมือนกันตอนนี้ให้ผมทำก็คงทำไม่ได้แล้วล่ะอาจจะผิดพลาดบ่อยๆได้นะครับปสดมากความคิดที่จะยกเลิกทัศนศึกษามาได้ยังไงผมก็ว่าอย่างงั้นเหมือนกันนะคุณวาทินีบอกว่าคุณแม่อายุ69เป็นหลอดลมโป่งพองเจอ Mycobacterium intracellularly ตอนนี้ขอจ่ายยามาแล้ว3ตัวกิน1ปีหายากไหมครับหายากครับคือโดยทั่วไปเนี่ยอืม เชื้อพวกเนี้ยเราถือว่ามันเป็นเชื้อที่เราเรียกว่า NTM Non-tuberculous Mycobacterium นะครับอ่าอันเนี้ยมันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับ MAC นะครับ
Mycobacterium avium complex หรือ Mycobacterium intracellulare มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับพวกนี้จะบอกจริงๆก็คือมันต้องมั่นใจก่อนว่าเกิดการติดเชื้อแน่ๆนะครับเพราะหลายครั้งมันเจอเชื้อแต่มันไม่ต้องรักษามันอยู่ของมันอย่างนั้นน่ะนะครับแต่ในกรณีคิดว่าหมอเขาคงสงสัยว่าเฮ้ยเราตรวจเสมหะ2ครั้งเชื้อมันขึ้นทั้ง2ครั้งเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะผิดปกติของปอดเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจากเดิมมันไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้ตรวจแล้วมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเข้าได้กับปัญหาของการติดเชื้อชนิดนี้นะครับดังนั้นจึงให้การรักษานะครับพวกนี้ก็มีโอกาสหายขาดได้นะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่ามันดื้อยาอะไรหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่มยาที่ใช้ในการรักษายาไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยตัวหนึ่งก็คือยากลุ่ม Azithromycin นะครับถ้าเชื้อมันดื้อ Azithromycin แล้วก็คราวนี้ยาวแน่นอนนะครับการรักษามันไม่ได้แบบสั้นๆแล้วเสร็จนะครับเราก็ต้องมาดูนะแต่ว่าโอกาสหายมีครับ ตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือถ้ามีเสมหะไอมันออกให้หมดนะโรคหลอดลมโป่งพองหรือ bronchiectasis เนี่ยจะไม่มีทางรักษาให้หายได้แล้วก็จะไม่มีทางที่หลอดลมมันจะไม่ผลิตเสมหะมันจะผลิตเสมหะอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตเรามีหน้าที่เอามันออกมาให้หมดเมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมไอขี้เกียจไอหรือปล่อยให้มันคั่งก็จะติดเชื้อขึ้นมานะครับแล้วถ้าเป็นไอ้ตัวMycobacterium ตัวนี้เนี่ยแล้วเราไม่ไอมันออกมาให้หมดนะมันก็อาจจะทำให้ยาและไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นวิธีในการดูแลนะถ้ากินยาสม่ำเสมอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ที่เหลือทำเหมือนกับพื้นฐานที่ผมเคยสอนไปนะครับเครื่องบินตรงนี้ตกไปหลายพันลำถ้ายกเลิกเครื่องบินไปตั้งแต่ตกลำแรกวันนี้ก็ขี่ม้ากันอยู่ก็ว่างั้นนะครับคุณเจเจบอกว่าติดอยู่บนรถไฟฟ้าไฟฟ้าดับรถมันจะขยับไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะครับ คุณเจเจเป็นคนทุบกระจกรถออกมาลงข่าวด้วยอ๋อโชคดีที่ผมไม่ได้อยู่ในขบวนนั้นนะเคยอยู่ในรถตู้โรงเรียนอัดก๊อบปี้เสาไฟยับเลยนะคนขับทะเลาะกับเมียทิ้งรถเมียเลยต้องมาขับแทนอันนี้ก็แย่เนาะข่าวบอกว่าขับไปชนแท่งกั้นทำให้ยางระเบิดอันนี้คงต้องไปดูว่าตกลงแล้วคนขับรถเขาง่วงหรือเปล่านะครับเพราะว่ากลางวันมันถ้าไม่ได้มีใครมาชนเขาขับไปชนอะไรสักอย่างเองอันนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ทัศนศึกษาควรมีรถตำรวจนำขบวนก็ไม่เสมอไปสมัยก่อนผมก็ไม่มีนะตำรวจนำขบวนมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะป้องกันได้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนขับหลับในแล้วก็ขับไปชนอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยคือต่อให้มีตำรวจมันก็ระเบิดอยู่ดีจริงไหมมันไม่ใช่วิธีในการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับรถพวกนี้ใช้มานานแล้วเสื่อมหมดแล้วก็อาจจะเป็นอย่างงั้นก็ได้เนาะคิดว่าควรมีทัศนศึกษาผมก็คิดว่าอย่างงั้นนะครับ ถ้าสายตากับการกระทำมันสวนทางกันมีสาเหตุจากอะไรเช่นตามองเห็นสิ่งของทางซ้ายแต่ปากพูดว่าทางขวาเป็นต้นถ้าไม่แกล้งทำนะมันก็อาจจะเป็นความผิดปกติทางสมองสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับมีเหตุให้นอนดึกหลายวันต้องกินอะไรให้ป้องกันเอฟเฟกต์จากการนอนดึกโอ้การกินไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับนะไม่มีตัวไหนทั้งสิ้นที่มันช่วยได้คือน้ำเท่านั้นแหละที่คุณกินเข้าไปแล้วพอช่วยอะไรได้บ้างนะครับที่เหลือคืออาหารต้องกินให้สมดุลไม่ใช่ว่าเรานอนดึกแล้วไปกินจังก์ฟูดอย่างเงี้ย คือเวลาเรานอนดึกบ่อยๆหรือนอนน้อยเนี่ยมันจะทำให้เราหิวง่ายนะครับพอหิวง่ายเราก็จะมีความอยากจะกินอะไรที่มันอิ่มเร็วอยู่ตรงนั้นขนมของหวานฟาสต์ฟูดอะไรเงี้ยกินแหลกเลยไอ้พวกนี้ก็จะทำให้เราป่วยได้ง่ายๆนะครับดังนั้นต้องอย่าไปกินอะไรสักอย่างดีกว่ากินของให้มันสมดุลนะครับแล้วผมเคยทำคลิปเรื่องของการนอนหลับพวกนี้ไปแล้วนะครับว่าคนนอนน้อยจะดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างไรบ้างไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ คุณนัทดันัยบอกว่าพ่อไปตรวจสุขภาพทำไมไตรกลีเซอไรด์ลดลงเหลือจาก99เหลือ93อันนั้นไม่ถือว่าลดลงถือว่าน้อยการเปลี่ยนแปลงนี่ถือว่านิดเดียวไม่ถือว่าเปลี่ยนแปลงครับโดยทั่วไปถ้าบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วลดลงจริงอะมันลดลงอย่างน้อย10%นต์นี่ยังไม่ถึง10%เลยนะครับดังนั้นอันนี้ผมถือว่ามันเท่าเดิมนะครับ
แต่คอเลสเตอรอลกลับเพิ่มจาก131ไป140อันนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับนี่ถ้าตรวจมาแบบนี้ผมบอกเลยครับเหมือนเดิม2ครั้งเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยนะครับไม่ได้ถือว่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะครับดังนั้นอันนี้สบายใจได้แปลว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับคนเราเนี่ยเจาะวันนี้กับเจาะพรุ่งนี้มันก็ได้ค่าไม่เท่ากันแล้วครับนะครับงั้นคุณนัดได้ก็สบายใจได้นะ หนังสือของผมสนุกมากเลยก็ขอบคุณมากนะครับถ้าใครยังไม่ทราบผมก็เพิ่งจะเขียนหนังสือแล้วก็วางแผงไปนะไม่นานนี้เองชื่อ Health Talk กับดร Tanny นะครับในนั้นผมก็เขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองตั้งแต่อยู่ประเทศไทยจนกระทั่งมาต่างประเทศว่ามาได้ยังไงผ่านอะไรมาบ้างนะเล่าเคสที่ประทับใจแล้วก็มีวิธีในการดูแลสุขภาพทางด้านทางเดินหายใจนะครับทั้งในแง่ของศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจหมอเขาบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้bronchiectasis แปลว่าอะไร bronchitis คืออะไรกันแน่sinus อะไรคือ sinus บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันเป็น sinus sinus มันเป็นบริเวณเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งของร่างกายเราเป็น sinus มันเป็นอะไร sinus ล่ะเช่นถ้าผมบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นจมูกคุณเข้าใจไหมไม่เข้าใจต้องบอกว่าคุณเป็นจมูกอักเสบเข้าใจได้ฉันเป็น sinus ก็เหมือนกับการบอกว่าฉันเป็นจมูกอย่างเงี้ยมันไม่เข้าใจอะมันแปลว่าอะไรไม่รู้นะแต่ถ้าบอกฉันเป็นไซนัสอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียนี่มันเข้าใจแล้วนะหนังสือผมก็จะเขียนอะไรเหล่าเนี้ยไว้ให้ดูด้วยนะครับ67ค่า EGFR ควรมีค่าเท่าไรถึงจะเป็นปกติตามอายุเท่ากับปกติเลยครับคือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรอะ EGFR แล้วเอาค่าเดียวกันหมดนะครับดังนั้นดูตามที่เขาเขียนเลยว่าถ้าออกมาต่ำกว่าปกตินั่นก็คือต่ำกว่าปกติจริงๆนะครับ ผู้หญิงเป็นประจำเดือนทานน้ำมะพร้าวทานมะพร้าวทำไมประจำเดือนหยุดเป็นเพราะสาเหตุอะไรมันอาจจะมี Phytoestrogen อยู่ในนั้นก็ได้ครับคือเวลาที่เราประจำเดือนมามากจนเกินไปบางทีเราสามารถฉีด Estrogen ให้มันหยุดได้นะครับเราจะใช้ตัว Premarin แล้วก็ไอ้ Estrogen เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดริ่มเลือดได้ดีมากแล้วทำให้เลือดหยุดได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยที่เลือดออกไม่หยุดเนี่ยผมเคยให้ Estrogen ด้วยนะอาเคยมีเคสหนึ่งเป็นเลือดออกในปอดแล้วมันทำยังไงก็ไม่หยุดสักทีให้ Transamine ก็แล้วให้Amicar ก็แล้วมันยังไม่หยุดเราบอกว่าเฮ้ยเอานี่มาฉีดแม่งเลย Premarin หยุดเลยเนี่ยเป็นวิชามารชนิดหนึ่งซึ่งปกติคนไม่ใช้กันแต่เราใช้นะครับแทงเข็มน้ำเกลือไม่ได้สักทีแพทย์จะกรีดเปิดผิวหนังแล้วแทงเข็มน้ำเกลือกันไหมไม่ต้องกรีดครับแทงเฉยๆได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกรีดแล้วทำอัลตราซาวด์แล้วก็เห็นเส้นเลือดแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกรีดนะครับสมัยก่อนเราทำ cut down อ่าเดี๋ยวนี้เขาทำพิกนะคัตดาวกับพิกไม่ใช่ของอย่างเดียวกันนะครับคือเคยมีหมอคนไทยก็ยังสับสนว่าพิกคืออะไรคัตดาวคืออะไรนะครับคือคัตดาวเนี่ยมันเป็นการที่เราเอาแขนขึ้นมาอย่างงี้แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มเห็นไหมครับปุ่มตรงเนี้ยเราลากมาตรงนี้2เซนขึ้นมาตรงนี้2เซนหรือสมัยก่อนก็แบบเอานิ้วอย่างเงี้ยวาง2นะตรงเนี้ยนะ2เซนมาทางนี้2เซนมาทางนี้ตรงเนี้ยถ้าเราผ่าเป็นรอยเล็กๆเราจะเจอเส้นเลือดดำเส้นหนึ่งนะครับแล้วเราจะสอดสายเข้าไปตรงนี้โดยตรงเข้าไปที่หัวใจเราได้จะสามารถให้สารน้ำโดยตรงเข้าไปสู่ระบบเลือดไหลเวียนส่วนกลางนะครับแล้วก็ให้ยาบางอย่างทางนี้ได้เลยนะครับคัตดาวคือคัตมีการตัดผ่านะคือผ่านะครับแล้วก็เอาสายเนี่ยใส่เข้าไปเป็นหัตถการซึ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยังทำกันอยู่นะครับสมัยผมเป็นแพทย์ใช้ทุนก็ต้องทำคัตดาวแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะให้ทำด้วยเพราะว่ามันมีหลายคนทำไม่เป็นแล้วเป็นไงอะหาไม่เจอหาไม่เจอคว้านไปเรื่อยแล้วก็ไปตัดโดนเส้นเลือดอื่นบ้างใส่ผิดที่บ้างไปตัดโดนเส้นประสาทคนไข้มือหงิกอย่างงี้ก็มีนะครับก็ไม่ค่อยอยากจะให้ทำเวลาสมัยผมไปคุมรุ่นน้องที่เพิ่งจบมาใหม่ผมก็จะบอกว่าให้น้องดูดีๆนะทำให้ถูกที่นะไม่ใช่บางคนตัดตรงนี้ไม่เจอก็ตัดๆไปเรื่อยสรุปว่าแผลมีทั้งอันป้าคนไข้ก็แย่พอดีนะ แต่เคสที่ผมคุมเนี่ยไม่เคยหาไม่เจอนะก็เคยแต่ไปคุมแล้วก็บอกเขาว่าต้องทำยังไงถึงจะเจอถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมหาแป๊บเดียวก็เจออยู่ดีนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเราทำไงเราเอาอัลตราซาวด์มาวางครับอัลตราซาวด์มาวางแล้วใช้สายนั่นแหละจิ้มเข้าไปโดยที่คุณไม่ต้องตัดเลยเพราะมันเห็นเลยว่าอ้าวเส้นเลือดอยู่ตรงนี้เราก็จิ้มตรงนี้สิใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะ PICC-Line คือแบบนั้นนะครับมันย่อมาจาก peripherally inserted central catheter นะครับ
อืมมันก็ไม่ต้องทำคัตดาวน์ดังนั้นคัตดาวน์กับ Pick line ไม่ใช่อย่างเดียวกันแต่ใส่สายเข้าไปที่เดียวกันนะครับยังไงก็ตามมันก็มีใส่ที่อื่นได้อีกเช่นใส่ตรงคอ Central line คือแทงเข้าไปในคอเลยก็ได้เหมือนกันอเมริกามีทัศนศึกษาไหมมีครับไปหาหมอมาแล้วหมอนัดส่องกล้องวันที่16ตอนนี้หมออัลตราซาวด์ไม่เจออะไรบอกไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรเป็นมา2เดือนแล้วมีอาการหายใจไม่ออกใจสั่นแน่นออกกินข้าวไม่ค่อยได้ก็ฟังตามที่หมอเขาบอกนะครับถ้าเราสงสัยอะไรเราถามหมอเลยนะครับ เมื่อวานซ้อมกีฬาหลังจากไม่ได้เล่นมานานวันนี้ปวดท้ายทอยครับปวดหัวมากแสดงว่าพักไม่พอครับกินน้ำเยอะๆแล้วก็นอนพักเลยครับไทรอยด์เป็นพิษเกิดมีสาเหตุการเกิดโรคไหมส่วนใหญ่แล้วไม่มีครับมันจะเกิดขึ้นของมันเองเป็นภูมิต่อต้านไทรอยด์เสียเองนะครับส่วนน้อยมันจะเกิดจากยาบางตัวเช่น Amiodarone ได้นะครับ ทราบได้ยังไงว่าอาการเจ็บระดับไหนทั้งที่ไม่เคยป่วยเองหรือบาดเจ็บถามคนไข้ครับเราจะมี Visual Analog Scale คือตั้งแต่0ถึง10 0นี่คือไม่เจ็บเลย10นี่คือเจ็บที่สุดในชีวิตไม่มีการบอกว่าเจ็บ11 12นะอันนั้นคือผมจะบอกคนไข้ drama แล้วไม่ต้องเราเต็มแค่10คุณต้องเต็ม10นะครับแล้วก็ให้คนไข้บอกว่าประมาณเท่าไรเพราะว่าอาการเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นอาการเฉพาะบุคคลดังนั้นเราก็ต้องถามทั้งที่คนไข้อย่างไรก็ตามมันก็มีคนไข้โกหกเราเหมือนกัน เช่นคนไข้ที่ติดยาก็จะชอบโกหกโอ้โฮเจ็บ10เลยเนี่ยหมอก็มีหน้าที่ต้องจับโกหกให้ได้นะมันพวกนี้จับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะถ้ามีประสบการณ์เรามองหน้ามันก็รู้แล้วไอ้นี่มันของปลอมแหง่ๆไม่ต้องไปรักษามันหรอกให้ยาไปมันก็ติดนะครับแล้วพวกนี้พออะไรรู้ไหมติดแล้วมีปัญหาแล้วมันทำไงรู้ไหมสุดท้ายมันมาฟ้องหมอเออว่าหมอเราก็รู้นี่ทำไมเราติดยาแล้วยังให้มาอีกอ้าวกวนอีกนะแต่ถ้าไม่ให้มันฟ้องผอโรงพยาบาลบอกว่าเนี่ยหมอ neglect ไม่ให้ยามันเนื่องจากมันทรมานจะตายอยู่แล้วทำไมยังไม่ให้อีกพอให้แล้วติดโดนฟ้องอีกหมอนี่โดนทั้งขึ้นทั้งร่องนะครับนี่ก็ลำบากเหมือนกันเด็กๆไปทัศนศึกษาต้องซื้อที่ทุบกระจกให้ติดกระเป๋าไปด้วยใช่ไหมครับอันนี้ไม่น่าใช่แล้วล่ะผมว่าไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรอกครับ เพราะถ้าทำแบบนั้นน่ะไม่คุ้มมันมีเหตุการณ์รถไฟไหม้อย่างงี้สักกี่ครั้งกันนะครับคุณลองดูก็ได้ที่ผ่านมากี่ปีเนี่ยมีคันนี้คันเดียวนะเท่าที่ผมเห็นมาตั้งแต่ผมมาอยู่อเมริกาเนี่ยผมเพิ่งได้ข่าวรถโรงเรียนไฟไหม้ครั้งแรกในชีวิต1ครั้งผมมาอเมริกาเนี่ย11ปีแล้วนะครับคือ11ปีนี่ไม่มีสักครั้งมีเนี่ย1ครั้งนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปทัศนศึกษาโรงเรียนที่ไปทัศนศึกษามีกี่โรงเรียนนะครับสมมุติสักมี เอาง่ายๆตีสักมีสัก100โรงเรียนแล้วกันที่จะไปทัศนศึกษา100โรงเรียนมีเด็กกี่คนนะแล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยมีต้องเอาค้อนทุบเนี่ยไปกี่คนต้องหัดสอนเท่าไรค้อนราคาเท่าไรคูณจำนวนเด็กคูณจำนวนโรงเรียนคูณเข้าไปต้องใช้งบเท่าไรในการซื้อค้อนอันนี้แบบไม่เห็นด้วยนะไม่คุ้มค่าเลยสุดยอดไม่คุ้มค่าเลยนะครับแต่ถ้าจะแบบว่าคุณบอกว่าโอเคในรถทุกที่นั่งที่เป็นรถพวกเนี้ยจะมีที่เคาะกระจกให้ แล้วเด็กมันต้องใช้เป็นอันเนี้ยอาจจะพอใช้ได้หน่อยไม่ใช่เอาให้เด็กใส่กระเป๋าไปนะถ้ามันมีอยู่ในรถอะมีทุกที่นั่งอย่างเงี้ยค่อยว่ากันได้หน่อยนะครับคุณ Hamham Arya บอกว่าคนแก่ในหมู่บ้านคุณแม่ไปเอกซเรย์ปอดประจำปีที่อนามัยมีการแจ้งผลยังไม่เป็นทางการว่าพบเชื้อวัณโรค25คนใครที่ได้รับจดหมายมาว่ามีเชื้อให้ไปรับยาที่อนามัยเป็นกังวลเพราะอายุ73แบบนี้เป็นโรคระบาดไหมวัณโรคเนี่ยมันระบาดได้ครับถ้าอยู่ใกล้กันมันก็ติดกันแล้วแหละนะครับ แต่มันจะเป็นวัณโรคจริงหรือเปล่าเนี่ยถ้าแค่ดูเอกซเรย์ไม่สามารถบอกได้ครับมันต้องมีการตรวจเสมหะก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นเอกซเรย์มีตรงนี้ปุ๊บเป็นวัณโรคทันทีอันนี้ไม่ได้นะต้องตรวจเสมหะก่อนแล้วที่ประเทศไทยเนี่ยวัณโรคดื้อยามีเหมือนกันดังนั้นต้องมีการเฝ้าระวังการตรวจรักษาครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ผมบอกก็คือควรจะไปตรวจจริงจังไม่ใช่แค่เอกซเรย์อย่างเดียวต้องเอาเสมหะไปเพาะไปตรวจดูว่าเจอเชื้อวัณโรคจริงหรือไม่นะครับ ถ้าจริงก็เข้าสู่กระบวนการรักษานะครับขอบคุณคุณชามนะครับส่งครีม Bresslet มาให้นะครับแล้วก็ Heart มีไอศกรีมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณสิริอรดาก็ส่งไอศกรีมโคนมาอีกแล้วเหมือนเดิมนะโคตรเกลียดคำว่าถอดบทเรียนเหมือนคำพูดสื่อหรือตอนแถลงข่าวก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีอะครับจะให้คำว่าช็อกด่วนอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ไหมมีเครื่องหมายตกใจหลายๆอันอะไรงี้เหรอเนาะไม่รู้จะเขียนว่าอะไรดีนะครับคุณ BBK ช่วยคิดคำพูดสวยหรูให้หน่อยสิครับเผื่อว่าจะเอาไปใช้บ้างนะครับตุ๊บๆที่คอแล้วเหมือนจะวูบสักวินาทีเกิดก็หายหรือครึ่งชั่วโมงจะเป็นอีกเกิดอะไรขึ้นน่าจะหัวใจเต้นผิดปกติครับต้องไปตรวจกับหมอหัวใจดูนะครับกิน Astaxanthin Implant Based ตอนนี้ความดันปกติต้องปรึกษาหมอประจำเรื่องลดความดันไหมครับไม่ต้องครับอันนี้คือโอเคแล้วนี่คือแปลว่ายาความดันมันได้ผลครับไม่ต้องลดแล้วนะเออเพราะปกติเนี่ยของผมโน่นถ้าคุณเหลือสักแบบแบบ90-60อะไรอย่างเงี้ยผมจะให้ลดแต่แบบ110นี่ยังไม่ถือว่าคุมแบบน่ากลัวจำเป็นจะต้องลดยานะครับกิน Astaxanthin ก็กินได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความดันตรงนี้ที่คุณเป็นหรอกนะครับ โอกาสรอดจากโดนไหม้แบบนี้เยอะไหมก็รอดเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่วมอรไทยแน่นอนนะครับคือเคสที่รอดออกมาแล้วเนี่ยก็รอดแต่ส่วนในเคสที่ตายคือมันก็ช่วยไม่ได้นะมันเสียไปแล้วอะมันทำอะไรก็ไม่ได้นะครับถ้ามีไฟไหม้โหดขนาดนี้โอกาสรอดก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไรนะครับเพราะมันมาเร็วนะครับหนีไม่ทันแล้วคิดดูถ้าเกิดว่าเด็กมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็อัดกันวิ่งกันอยู่ในนั้นน่ะมันออกกันไปไม่ได้นะครับคนขับตอนนี้มันหนียังตามตัวไม่เจอเลยเดี๋ยวก็เจอครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ จำได้หลับอยู่โครมตื่นมาเพื่อนนอนสลบอืมเศษกระจกเลื่อนเต็มเลยนะครับได้ยินแต่เสียงร้องไห้ผ่านไป15นาทีชาวบ้านมาช่วยเปิดประตูออกมาจากรถพาออกก็ออกมาได้ก็ดีนะครับกลางถนนที่วางถังเชื้อเพลิงไปกระแทกกับ barrier เลยติดไฟอ๋อถ้ามันเป็นเหตุผลอย่างงี้เนี่ยนะไม่ใช่ความผิดที่ตัวรถแล้วแหละมันต้องเป็นความผิดที่คนขับแล้วแหละขับยังไงให้มันไปชนได้นะครับ มีจามแล้วมีคันที่คอดื่มนมวัวแล้วรู้สึกหนืดๆกลืนน้ำลายยากเกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับคุณอาจจะมีอาการแพ้อะไรสักอย่างก็ได้นะครับถ้าเกิดดื่มนมวัวแล้วรู้สึกหนืดคุณลองไปดื่มนมอย่างอื่นดูนมพืชดูซิมันเป็นไหมถ้ามันไม่เป็นอะไรเลยแล้วมันเป็นแค่นมวัวอย่างเดียวคุณก็แปลว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองที่ไม่ปกติกับนมวัวก็อย่าไปกินมันแล้วกันนะครับเคยมีหมอหัวใจไปขับเครื่องบินพาณิชย์ โดนสายการบินบังคับให้เติมน้ำมันแบบพอดีประหยัดคอสต์สรุปบินไปถึงเครื่องต้องวนเกือบเครื่องบินตกเออก็มีอย่างงี้เหมือนกันนะครับอายุ19หลังๆประมาณ2เดือนเวลาอ้าปากตรงกรามจะติดเหมือนกับอ้าต่อไม่ได้มาเป็นเดือนควรหาหมอก่อนจะไปเรื้อรังไหมควรครับอันนี้คือเป็นโรคอ่าที่มันมีการอักเสบของข้อกรามนะครับ Temporomandibular Joint หรือ TMJ ตรงเนี้ยอักเสบได้ก็เรื่องนี้หมอฟันเขาก็ดูได้นะให้เขาดูไปก่อนนะ กระเพาะลำไส้มีลมเยอะเกิดจากอะไรโอ้หลายสาเหตุมากมายคุณกินอะไรที่มันสร้างลมอยู่ในนั้นเยอะหรือพูดมากแล้วกลืนลมเข้าไปก็ได้หรือคุณกินน้ำอัดลมก็มีลมได้นะครับคุณขับถ่ายไม่ตรงเวลาแล้วก็ท้องผูกบ่อยๆก็ลมเยอะได้เหมือนกันนะครับถ้าคนไหนกินผักที่มันมีสารที่มันสร้างแก๊สได้เยอะๆก็ลมเยอะได้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ถ้า7เดือนกว่าไม่หายสักทีไปโรงพยาบาลเลยครับมันต้องไปหาสาเหตุแล้วก็ที่สำคัญคือไปฟังคลิปเรื่องของIBS นะครับลำไส้แปรปรวนในนั้นน่ะผมจะพูดถึงอาหารชนิดหนึ่งเรียกว่า FODMAPs นะครับคุณมีหน้าที่ที่ต้องไปค้นเองว่า FODMAP มันคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารพวกนั้นส่วนใหญ่ลมในกระเพาะมันจะดีขึ้นและที่สำคัญเวลากินข้าวเนี่ยกินอาหารทุกอย่างเคี้ยวให้ละเอียดเสียอย่างน้อย1คำถ้าคุณไม่เคยนับคุณเคี้ยวไปเลย30ครั้งก่อนคุณจะกลืนถ้าคุณไม่เคยทำแบบนี้เคี้ยวๆๆกลืนเคี้ยวๆๆกลืนเนี่ย ก็ไม่หายหรอกครับนะต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ Urobilinogen 1บวกอธิบายทีนะครับไม่ต้องทำอะไรครับถ้ามันบวกแค่ครั้งแรกเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับมันแต่ถ้ามันบวกทุกครั้งที่คุณไปตรวจเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องว่ามีโรคตับอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่านะครับหมอเขาจะบอกคุณเองแหละว่าต้องทำยังไงแต่ถ้าเกิดหมอเขาไม่บอกแปลว่าเขาไม่ได้สนใจและคิดว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรครับนะฮะครูที่ไปพยายามช่วยเด็กที่อยู่บนรถบัสแน่นอนนะครับทุกคนต้องพยายามช่วยเหลือกันในยามที่มันคับขันเนาะ เวลานักมวยต่อยกันแล้วต่อยโดนคางแล้วเกิดการชักแบบกระตุกทั้งตัวตาเหลือกอันนี้คือเป็นอาการจากอะไรเลือดออกในสมองครับซื้อ Counter Pain แบบ Plus แบบทามาอ่านบอกว่ามี Piroxicam 0.5%และแจ้งว่าถ้าใช้ไปนานๆมีผลเหมือนกับยาทานเลยยาทากับยากินมันมีผลเหมือนกันอย่างไร
มันก็อาจจะมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ครับของพวกเนี้ยคือมันเป็นยาทาเนี่ยมันดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยกว่านะแต่ถ้ามันทาไปเยอะๆเนี่ยก็ดูดซึมเข้าร่างกายเหมือนกับยากินเข้าไปนั่นแหละครับนะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกถ้าไกลจากที่รักษามากๆเห็นคุณยายเอาว่านหางจระเข้มาทาแผลไว้ก่อนอันนั้นก็ช่วยได้ครับถ้าคุณมีว่านหางจระเข้นะแต่ผมไม่คิดว่าตรงที่คุณขับรถบัสตรงนั้นมันมีว่านหางจระเข้สักต้นหรอกนะครับผมยังไม่เห็นเลยนะโอเคที่บ้านผมอะมีที่เมืองไทยมันเคยปลูกไว้นะครับแต่บ้านคุณมีเหรอ เออใช่ไหมครับถ้ามีก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องไปเอายาสีฟันมาแปะนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเลือกซื้อ Whey แบบกินเพื่อให้อิ่มท้องไม่เบื่อเวลาทำงานโอเคดึงข้อคอเลสเตอรอล5-6ครั้งมีแพ้นมวัวแลคโตสเลือกแบบไหนดีเหรอครับก็ต้องเลือกแบบที่มันไม่มีแลคโตสอยู่ในนั้นครับอืมบางอันมันมีแลคโตสกินเข้าไปก็ท้องอืดเหมือนกันนะครับชอบเจ็บหน้าอกกลัวเป็นโรคหัวใจไปตรวจ Echo เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์สรุปไม่ได้สักทีต้องกังวลไหมถ้าตรวจทุกอย่างแล้วไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวลครับ ไอ้สิ่งที่คนกังวลอะนี่สภาพจิตใจคุณถ้าคุณเป็นคนขี้กังวลอันนั่นแหละที่ทำให้คุณเป็นนะครับก็ต้องไปรักษากับจิตแพทย์นะถ้าเกิดคุณมีอาการอยู่ตลอดเวลาทำให้กลัวอยู่ๆมันก็เจ็บแน่นใจสั่นเหมือนกับเราจะเป็นจะตายเลยอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือ panic ต้องไปรักษากับจิตแพทย์เนาะอืมเพราะถ้าเราตรวจครบทุกอย่างแล้วไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆนะครับขอบคุณคุณดี99นะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งให้ไปก่อนด้วยนะคนที่จะโพสต์ซ้ำๆก็ไม่ตอบแล้วครับเราตอบครั้งเดียว Carvedilol กับยา Coraline ผมไม่รู้จักยา Coraline นะครับดังนั้นต้องบอกเป็นชื่อจริงๆมานะครับ Carvedilol ก็เป็นยา Alpha และ Beta Blocker เป็นยาลดความดันตัวหนึ่งซึ่งสามารถลดการเต้นของหัวใจแล้วก็มีผลในการลดความดันด้วยนะครับดังนั้น Coraline ไม่รู้อาจจะเป็นชื่อการค้าของยาอะไรสักอย่างต้องบอกชื่อเต็มมาให้ผมฟังนะครับเพิ่งถึงบ้านก็สวัสดีนะครับเพิ่งถึงบ้านหมอด้วงเป็นเพื่อนกับพี่ชายเองคุณอาร์มนี่เป็นผู้กว้างขวางจริงๆนะครับ คุณอาร์มนี่น่าจะรู้จักคนเยอะเนาะรู้จักคนเยอะนิ่วในไตที่เกิดจากยูริกสูงควรดูแลอย่างไรเพื่อไม่ให้มันเป็นนิ่วซ้ำข้อแรกเลยกินน้ำให้เยอะๆไว้ก่อนข้อที่2กินยาลดกรดยูริกไปตลอดชีวิตนะครับหยุดไม่ได้นะเดี๋ยวหมอเขารักษาเองว่าต้องใช้ยาตัวไหนนะครับคุณแสงเดือนบอกว่า "Thank you for the educational video this morning." Well, you're welcome. Hopefully it helps. คุณแสงเดือนบอกว่ากำลังเจอเคสที่เป็น infectious mononucleosis อยู่ตอนนี้เออ ถ้าเป็น infectious mononucleosis เนี่ยอย่าไปให้อ่า amoxicillin นะถ้าให้แล้วล่ะก็ผื่นขึ้นเต็มตัวแน่นอนเลยนะครับมันไม่ได้แพ้นะมันเป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่งขอบคุณคุณพีกนะครับที่สนับสนุนมานะครับให้ลูกโป่งเหมือนกันได้ดูเคสที่เล่าให้ฟังนะครับวิเคราะห์ได้ก็มันไม่ใช่ผมเก่งอะไรหรอกนะแต่ว่ามันเป็นความละเอียดละอออะคือเวลาที่เราเจอเคสอะไรสักอย่างเนี่ยแน่นอนมันต้องมีเคสที่ผมไม่รู้หรือต่อให้เราละเอียดยังไงก็ไม่รู้แต่เราละเอียดไว้ก่อนเราต้องเอาทุกๆอย่างเนี่ยมาประติดประต่อกันแล้วดูซิว่ามันสมเหตุสมผลไหมนะถ้ามันไม่สมเหตุสมผลมันต้องเอ๊ะแล้วอะแบบเฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนะครับดังนั้นผมจะไม่เคยเชื่อแม้กระทั่งเป็น specialist แผนกใดๆเลยก็ตามผมจะต้องคิดของผมเองก่อนว่าเอ๊ะมัน ถ้าสมเหตุสมผลเชื่อได้แต่ถ้าไม่สมเหตุสมผลเดี๋ยวก่อนบางทีเขาอาจจะถูกแต่ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่เราต้องสงสัยไว้ก่อนแล้วเราก็ไปฟังคำอธิบายของเขาว่าเขาอธิบายว่ายังไงถ้าอธิบายแล้วมันเข้าท่าโอเคเชื่อคุณนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เอาทุกอย่างมาที่ผมคิดเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงเวลาผมได้ข่าวอะไรมาสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโทษนะแบบไอ้นี่โทษไปก่อนแล้วว่าจะต้องยกเลิกทัศนศึกษาหรือเปล่าต้องเอาค้อนมาติดไว้กับกระเป๋าเด็กไว้ทุกคนไหม คือวิธีแก้มันไปผิดทางคุณยังไม่ทันแบบรู้เรื่องเลยอะนะแล้วก็รีบถล่มไปก่อนว่ามันเกิดจากอย่างโน้นอย่างงี้ประเทศไทยนี่มันแหมติดแก๊สในรถได้ยังไงดูแลอะไรยังไงยางมันถึงทำไมระเบิดอย่างงั้นอย่างงี้คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโทษอะไรยังไม่ทันรู้ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับด่วนสรุปไปก็แย่สิครับใช่ไหมเราก็ต้องเข้าใจทุกอย่างให้เรียบร้อยเสียก่อนนะหรือเหมือนกับเรื่องของ
วัคซีนโควิดอย่างเงี้ยนะมีคนมาโทษมันเต็มไปหมดเดี๋ยวก่อนเอาข้อมูลมาให้ดูก่อนว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะบางคนก็บอกว่านี่ไงข้อมูลเขาก็เป็นกันเยอะแยะเดี๋ยวมึงไปดูหรือเปล่าไอ้ข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมันผิดนะผิดเยอะแยะไปหมดนะบางทีไปฟังเขามาเนี่ยคนตายเยอะแยะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้คนที่ตายเนี่ยมันเยอะแยะไงคือไปเจาะจงดูแต่คนที่ตายส่วนคนที่ไม่ตายเนี่ยก็มีเท่าเดิมและที่สำคัญคือถ้าเทียบก่อนกับหลังการฉีดวัคซีนคนตายก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดอ้าว ใช่ไหมขอบคุณคุณอิ๋วสิงแสงสนิทนะครับแสงสนิทที่ส่งกุหลาบมาให้ทุกวันนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราเอาลูกโป่งให้โฮชิจัดไปเที่ยวกันเองก็ดีนะครับตอนนี้ไลฟ์เวลาอะไรบ้างก็เวลาประมาณนี้แหละครับนะส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักอะไรอะ2ทุ่มประเทศไทยแถวๆเนี้ยนะครับแต่พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปีของมหาวิทยาลัยครั้งแรกดูแต่ผลออนไลน์ว่าลักษณะเม็ดเลือดแดงผิดปกติอาจจะเกิดจากโลหิตจางหรือพันธุกรรมที่พ่อแม่บอกไม่รู้อืมควรรีบไปตรวจเลยไหมครับควรรีบไปตรวจว่ามันเป็นอะไรดีกว่าครับนะเพราะว่าถ้าดูแค่นี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับยาคุมกำเนิดกินนานๆร่างกายจะไม่ผลิตฮอร์โมนจริงหรือเปล่านะครับก็มีส่วนนะมีส่วนบางคนหยุดยาคุมกำเนิดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีลูกยากอยู่เลยนะครับเรื่องฤทธิ์สีดวงผมเคยทำคลิปไปแล้วครับ วอดหูคอจมูกโรงพยาบาลรัฐจะส่งไปตรวจเลือดหรือเปล่าหรือส่งดูด้วยตาก็จบแล้วก็ขึ้นอยู่กับเขาสงสัยหรือเปล่าถ้าสงสัยเขาก็เจาะเลือดแต่ถ้าไม่ได้สงสัยก็ไม่ต้องส่งเจาะเลือดครับถ้าคุณสงสัยเสียเองคุณก็ถามหมอเข้าไปนะครับว่าเฮ้ยกรณีอย่างงี้จำเป็นต้องเจาะเลือดไหมนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะบ่อยเสี่ยงโรคหัวใจไหมก็มันก็เป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกติเป็นผิดจังหวะไงครับอาส่วนจะต้องรักษาหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลเหมือนกันบางคนเนี่ยมันไม่ต้องรักษาอะไรเลยก็ได้ปล่อยไว้อย่างงั้นก็ได้นะครับแต่บางคนก็ต้องรักษานะครับคุณไหมบอกว่าไหม Number One เนี่ยคุณไหมต้องเป็น Number One นี่เจ๋งเลยเดี๋ยวไม่แน่ไปบอสตันคราวนี้อาจจะเจอคุณไหมก็ได้นะครับแต่คงต้องเป็นช่วงเย็นเพราะว่าช่วงเช้าเราก็ไปประชุมงานอยู่นะ ตอนกลางคืนนอนตี2ตี3แล้วเรางีบหลับกลางวันเป็น routine จะส่งผลต่อสุขภาพไหมวิธีตอนดึกแต่ไม่นอนผลต่อสุขภาพหน่อยคือมันต้องนอนให้เพียงพออะครับถ้าเกิดว่าคุณนอนแบบนั้นน่ะแล้วก็นอนงีบตอนกลางวันเป็น routine แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังก์ชันได้ปกติไม่มีปัญหาอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับคนปกติไม่มีการ OSA หากใช้เครื่อง CPAP ควรปรับที่ความดันต่ำสุดใช่หรือไม่ครับจะใช้ไปทำไมครับก่อนถ้างั้นนะคุณปรับที่เท่าไรมันก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับคือมันในเมื่อมันไม่ได้เป็นแล้วอะมันจะไปช่วยอะไรอะ CPAP เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ Minoxidil 5% Topical Spray สามารถซื้อที่ร้านขายยาได้เลยใช่ไหมครับใช่ครับถ้าต้องทำงานร่วมกับคนที่เป็นบุหรี่กลิ่นลอยทั่วออฟฟิศทุกวันจะป้องกันยังไงดีทำอะไรไม่ได้ครับอย่างดีก็คือต้องเอาพัดลมมาแล้วก็เป่าจากโต๊ะเราออกไปทางอื่นคืออย่าให้ควันมันได้เข้ามาในใกล้ตัวเราเลยนะครับเป็นวิธีเดียวเลย ลูกอายุ20เรียนหนังสือเครียดมากมักจะคลื่นไส้อาเจียนบ่อยกินยาอะไรดีต้องไปหาจิตแพทย์นะครับลดความเครียดเสียก่อนไปออกกำลังกายไปพักผ่อนอะไรบ้างนะครับคือถ้าเกิดความเครียดมันเกิดจากการอ่านหนังสือและความเครียดนี้ทำให้เขาปวดหัวไมเกรนคลื่นไส้อาเจียนเลยก็ต้องไปรักษาที่ความเครียดครับกินยาอะไรก็ไม่หายกินยาแก้อาเจียนก็ไม่หายอาเจียนนะครับกรณีคุณอ๋อมที่เป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจถ้าเอ็กซเรย์ปอดทุกปีเจอเนื้อเนิ่นสามารถรักษาหายได้ไหมครับบอกเลยครับไม่ได้ครับเพราะเอ็กซเรย์ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับอืม เบาหวานชนิดที่1เกิดจากสาเหตุอะไรโอกาสหายขาดมีไหมครับไม่มีครับพวกนี้เกิดจากภูมิต่อต้านตับอ่อนของเรานะครับมันจะไม่มีทางหายตลอดชีวิตต้องใช้อินซูลินไปตลอดชีวิตโอกาสหายขาดเนี่ยยากมากๆก็คือจะต้องได้รับการปลูกถ่ายตับอ่อนซึ่งการปลูกถ่ายตับอ่อนไม่ใช่ของง่ายบางทีปลูกแล้วมันก็ตายนะก็ต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตอยู่ดีนั่นแหละนะครับ เจ็บรอบสะดือหน่อยเป็นโรคอะไรได้บ้างตอบไม่ได้ครับบางทีไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำไปมีแค่ท้องอืดหรือว่าท้องผูกมันก็เจ็บรอบสะดือบ่อยได้นะครับ
อืมบางทีก็กินอาหารที่มันมีแก๊สเยอะก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันบางทีก็เป็นโรคจริงๆนะครับเช่นมีพังผืดอะไรอยู่ในท้องแล้วทำให้ตรงนั้นมันปวดบ่อยก็ได้บางทีก็เป็นโรคที่มีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไปเกาะที่ลำไส้ก็เกิดอาการปวดเวลาที่เรามีประจำเดือนได้นะครับเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ครับต้องไปซักประวัติเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ อุจจาระมีเลือดปนเกิดจากอะไรบ้างน้ำหนักไม่ลดแต่เลือดจางก็ต้องไปส่องกล้องดูสิครับมันอาจจะเป็นฤทธิ์สีดวงก็ได้นะครับหรือเป็นกระเปาะที่ลำไส้แล้วไปโดนเส้นเลือดทำให้เลือดออกเรื่อยๆก็ได้นะครับเป็นแผลในกระเพาะก็ได้ได้หมดตั้งหลายอย่างนะครับคนขับจะมามอบตัวตอนแรกหนีไปอ่างทองหนีไปชุบตัวที่อ่างทองเนาะคนที่เป็น SLE ถ้ายังไม่มีอาการตรวจ SLE แล้วค่าจะโพซิทิฟไหมอาจจะนะครับแต่ส่วนใหญ่มันไม่มีใครจะไปตรวจหรอกครับนะ คือถ้าเกิดไม่มีอาการอะไรเราจะไปตรวจหา SLE นี่ก็ไม่มีหมอคนไหนตรวจแน่นอนนะครับได้อ่านประวัติของผมสุดยอดมากก็ค่อยๆอ่านไปครับผมไม่ได้คิดว่ามันสุดยอดอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็คิดมันเหมือนคนทั่วไปแต่บังเอิญผมหาแง่มุมต่างๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนมาเล่าให้ฟังก็ได้นะครับเป็นคีลอยด์เต็มหลังโดยง่ายเลยอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับต้องไปเจอหมอผิวหนังนะครับ ยาย67เพิ่งจะมาปวดเข่าแบบเสียวแปล๊บเวลาขึ้นลงบันไดเกิดจากอะไรส่วนใหญ่พวกเนี้ยเป็นเพราะว่าไม่เคยออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ขามาก่อนนะครับถ้าไปออกกำลังกายเยอะๆไม่ว่าคุณจะเป็นเข่าเสื่อมเส้นเอ็นมีปัญหามันมักจะหายนะครับแต่ต้องทำทุกวันนะทำหมายความว่าต้องไปออกกำลังกายหนักขนาดเหมือนเล่นเวตอย่างเงี้ยถึงจะดีขึ้นซึ่งบอกเลยครับส่วนใหญ่คนแก่ไม่ยอมทำพอไม่ยอมทำปุ๊บบอกเลยครับไม่มีทางหายไม่ว่าคุณจะทำไงมันก็ไม่หายครับลูกอายุ13นอนกัดฟันเกิดจากอะไรรักษายังไงไปฟังคลิปของผมนะครับเคยทำคลิปเรื่องนอนกัดฟันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงใน TikTok มันบี้ๆแปลกๆไม่เป็นไรครับถ้าฟังรู้เรื่องก็ฟังนะถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ปิดเนาะรักษาโดย Mind Body Syndrome TMS เป็นเรื่องจริงและน่าเชื่อถือได้หรือเปล่ามันดีขึ้นแค่ชั่วคราวครับไม่ได้ดีขึ้นถาวรแล้วไม่ใช่การรักษาหลักโดยปกติผมจะไม่แนะนำให้การรักษา TMS เป็นการรักษาแรกไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันได้ผลชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนเดิมคุณหยางช้างอยู่ที่ USA ก็อยู่ USA เหมือนกันครับสวัสดีนะครับ น้องชายเป็นคีรอยด์เกาแรงจนเป็นแผลอักเสบแบบนี้จะเป็นเหตุให้เกิดมะเร็งได้หรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวกันนะครับอืมนั่งรถผ่านเหตุการณ์บรรยากาศผ่านความโกลาหลไปแล้วดูเศร้ามากตอนนี้ยังปวดหัวกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็เนาะมันเกิดไปแล้วอะติดเชื้อ HPV 18หย่ามา10ปีแล้วรอตรวจขึ้นขายาอีกครั้งแต่งงานรอบ2ได้ไหมแต่งได้อยู่แล้วครับเป็นโรคติดต่อไหมเป็นโรคติดต่อครับมันเป็นโรคติดต่อได้นะพวกนี้ แต่ก็แต่งงานได้ครับเราก็ให้สามีใหม่ของเราตรวจด้วยถ้ายังไม่เป็นก็ฉีดวัคซีนป้องกันได้ครับ3วันก่อนลุงเจ้าเก่าออกมาพ่นเรื่องวัคซีนอีกแล้วทำให้เส้นเลือดอุดตันอีกแล้วยกงานวิจัยมาอ้างด้วยมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวของจากลุงอะมีอะไรจริงบ้างนี่หว่าไม่ต้องมานั่งแบบโอ้มีเรื่องใหม่มาจริงหรือเปล่าเรื่องใหม่จริงหรือเปล่าของลุงอะไม่มีอะไรจริงสักอย่างตั้งแต่แรกแล้ว เออไอ้นี่ก็เชื่อจังผมอะขี้เกียจมายุ่งอะไรวุ่นวายกับลุงแล้วคือลุงนี่มันไม่มีอะไรจริงสักอย่างอะครับตั้งแต่แรกนะครับเนาะถ้ามันจริงมาตลอดมันยังพอมีเค้าว่ามันอาจจะจริงได้บ้างแต่มันไม่จริงมาสักอย่างเนี่ยมันจะมีเค้าได้ไงอะครับวันนี้คำถามเยอะมากเลยก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะทำไมเพิ่งคอมเมนต์ได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเคยทำคลิปไลฟ์ไปแล้วใช่นะอะไรที่เคยทำคลิปไลฟ์ไปแล้วก็ไปดูในนั้นนะครับ เห็นคลิปจากยูทูบที่นักศึกษาแพทย์ Nick Norwich กินไข่24ฟองต่อวันคิดว่าอย่างไรเฉยๆครับคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปทำตามนะครับข้อแรกเลยนะครับคุณต้องเป็นเหมือนคนนั้นเลยเป๊ะทุกอย่างหน้าตาเหมือนพันธุกรรมเหมือนออกกำลังกายเหมือนเรียนเหมือนใช้ชีวิตเหมือนทุกอย่างแล้วกินแบบนั้นน่ะจะได้เหมือน Nick แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เขานะหน้าตาไม่เหมือนพันธุกรรมไม่เหมือนไม่ออกกำลังกายเหมือนเขาการเรียนสมองทุกอย่างไม่เหมือนเขาคุณกินแบบนั้นอาจจะไม่ได้ผลแบบนั้นนะครับ ผมจะเฉยๆมากกับเรื่องพวกนี้ตราบใดก็แล้วแต่ที่ n ยังเท่ากับ1เนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นว่าจะต้อง
ฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นปฏิวัติวงการทางการแพทย์ต่อไปกินไข่เท่าไรก็ได้คอเลสเตอรอลเราก็ไม่เพิ่มขึ้นที่หมอรู้มันผิดไม่ผิดครับนะ n เท่ากับ1ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกเราได้นะครับยาปฏิชีวนะถ้าหมอให้กินต่อเนื่องกินมาหลายวันแล้วเมื่อคืนหายาไม่เจอกินได้แค่1คืนจะหายไหมครับไม่หายครับเชื้อจะดื้อยาไหมครับดื้อครับต้องกลับไปหาหมอแล้วครับนะเสมหะเป็นฟองขาวต้องไปพบหมอทานยาไหมครับไม่ต้องครับตรวจเลือดที่ lab มาหยดเหล็กสูงเสี่ยงเป็นโรคเกาต์จริงไหมครับจริงครับผมเคยทำคลิปไปแล้วสงสัยก็ไปฟังดูแล้วกันนะครับเหมือนนาเน็กในด้านการแพทย์ไม่น่าใช่นาเน็กแล้วล่ะนะเดี๋ยวเราหาแว่นดำมาใส่ก่อนจะเป็นนาเน็กนะ แต่ผมชอบชื่อนาเน็กมากเลยมันดูยาวดูเท่ดีเกรดเสพสวรรค์แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะแต่ดูยาวๆดูเรียกยากดีนะครับกำลังจะจบสาธารณสุขเป็นที่ต้องการต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนก็เป็นที่ต้องการเยอะนะครับถ้าคุณไปถูกที่นะครับคุณหมายบอกว่าคนทำ flow cytometry จะเก่งจะแม่นภูมิคุ้มกันฟิสิกส์ไม่แม่นเลยครับฟิสิกส์นี่ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้นะครับให้กลับไปทำก็น่าจะสอบตกแล้วล่ะครับถึงแม้ว่าผมจะเคยได้คะแนนแบบอย่างหรูอะเกือบ100เลยมั้งตอนสอบฟิสิกส์เข้ามหาวิทยาลัยอะแต่ตอนนี้ให้กลับไปทำคงได้0น่ะเอ๊ยไม่มีทาง0ถ้าให้มันเป็นกากบาทเนี่ยผมต้องมั่วถูกสักข้อเหรอวะนะครับอืม แม่ฉีดพลาสมาเข่ามา2เดือนแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้นผมบอกไว้อยู่แล้วครับว่าการฉีดพลาสมาเนี่ยมันแล้วแต่คนบางคนก็ไม่ได้ผลบางคนก็ได้ผลถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ต้องฉีดต่อครับเปลืองตังค์แพงด้วยนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ PRP เรื่องพลาสมาที่ใช้ในการรักษาคุณสงสัยก็ลองไปฟังรายละเอียดดูแล้วครับว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผลนะครับได้ยา Acoxia มาอาการดีขึ้นค่าไต eGFR 64สามารถทานยาไปสัปดาห์ละ1เม็ดได้ไหมครับ ทำให้ไตแย่ลงได้ไหมครับไตแย่ลงได้ครับแต่ถ้าทานสัปดาห์ละแค่1เม็ดเนี่ยน่าจะโอเคอนุโลมได้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าสัปดาห์ละ1เม็ดไปตลอดชีวิตนะอันนั้นถ้าไตแย่ลงคุณต้องหยุดนะครับถ้าไตไม่แย่ลงก็กินต่อได้นะครับอาที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ตรวจได้ AHI 90ปรากฏว่าโรงพยาบาลไม่ยอมให้เบิกเครื่องประกันฮะทำไมอะเฮ้ยมันน่าจะเบิกได้สิประกันสังคมมันต้องเบิกได้นะครับมีวิธีให้ส่งเคสมาที่ EOLifeMed ไหมก็ให้ติดต่อใน LINE แอดเลยครับ LINE @EOLifeMed เลยแล้วก็เอาผลส่งมานะครับถ้ามีหมอเซ็นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดหมอไม่เซ็นก็เดี๋ยวเอาให้มาเจอหมอในกรุงเทพก็ได้นะครับมีอาหารวิตามินอะไรที่ช่วยทำให้ผมหนาขึ้นหรือบางน้อยลงไหมครับไม่มีครับยกเว้นถ้าเกิดคุณขาดสารอาหารบางอย่างเช่นซิงก์คอปเปอร์ไบโอตินแล้วก็ธาตุเหล็กนะครับพวกเนี้ยถ้าเกิดคุณขาดแล้วคุณกินเสริมเข้าไปผมอาจจะหนาขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่ขาดกินเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับวุ้นตาเสื่อมรักษาไม่ได้ครับผมเคยทำคลิปเรื่องวุ้นตาเสื่อมแล้วลองไปฟังรายละเอียดดูนะครับมันไม่สามารถทำให้มันหายไปได้นะครับ เดินไปที่แสงจ้าแล้วเดินเข้ามาในที่มืดกะทันหันแล้วตาซ้ายมืดแค่ข้างเดียวข้างขวายังเห็นเป็นอะไรเหรอครับก็แปลว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เราอยู่ในที่สว่างอะตาข้างซ้ายของเราเนี่ยเอ่อคือตาข้างหนึ่งมันจะต้องมองอย่างหนึ่งอยู่อีกข้างหนึ่งต้องมองอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่แสงมันไม่เท่ากันเข้ามาในที่มืดก็เลยเป็นอย่างงั้นแต่ถ้าทุกครั้งที่ออกไปเช่นคุณออกไปแล้วมองแสงสีขาวอย่างเดียวแล้วเข้ามาในที่มืดแล้วมันเป็นผิดปกติอยู่ตาข้างเดียวรีบไปหาหมอตาเลยครับแสดงว่าตาข้างนั้นต้องมีปัญหาสักอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่คอมเมนต์มามากกว่า1ครั้งกรุณาลบคอมเมนต์ของตัวเองด้วยนะครับไม่ฉะนั้นถ้าผมเจอผมจะไม่ตอบของคุณอีกนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นคำถามที่เยอะจนเกินไปนะครับการที่เราไอแล้วรับประทานเครื่องดื่มแก้ไอมะแว้งมะขามป้อมเยอะๆมีโอกาสทำให้เกิดการไอแล้วเจ็บคอแย่ลงไหมครับไม่ครับกินได้นะครับแคลเซียมกระดูกมีผลต่อไตหรือเปล่าไม่มีครับออกกำลังกายแล้วปวดล้ากล้ามเนื้อไม่เป็นไรเป็นปกติได้นะครับคุณชนบอกว่าได้รับหนังสือที่เขาห่อปกมาให้แล้วด้วยก็ดีเลยครับ วาดรูปไว้ในนั้นด้วยนะครับคนไม่ออกกำลังกายเส้นเลือดยากจริงครับจริงครับ
ชอบเล่นตอนกลางคืนทำให้นอนหลับยากมีอะไรช่วยให้ดีขึ้นบ้างทาน Clonazepam อยู่ก็ไปฟังคลิปเรื่องการนอนหลับของผมเลยครับ Clonazepam ไม่ใช่ทางออกนะครับกินนานๆคุณก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะทำไมคนยังคิดเรื่องต่างๆทุกเรื่องไม่ได้ในอดีตเช่นมีนวัตกรรมเกิดขึ้นเรื่อยๆนะทุกด้านรวมทั้งด้านการแพทย์ด้วยอยากให้ช่วยวิเคราะห์ก็มันไม่ได้แปลกอะไรคือขนาดตัวคุณเองอะคุณยังไม่สามารถแก้ปัญหาซึ่งสมัยก่อนคุณเคยแก้ได้เลยบางทีก็ต้องคิดมาใหม่เช่นถ้าผมบอกว่า ตอนนี้ให้คุณไปทำข้อสอบของเด็กป .6 คุณคิดว่าคุณทำข้อสอบเด็กป .6 ผ่านไหมเผลอๆคุณอาจจะทำผิดก็ได้ทั้งๆที่เราผ่านมาตั้งนานแล้วแล้วต้องมีการคิดใหม่นี่ก็เหมือนกันบางอย่างเนี่ยเราเคยคิดได้ในอดีตเฮ้ยตอนนี้อาจจะคิดไม่ได้แล้วก็ได้หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาซึ่งยังไงก็ไม่มีทางคิดออกอะอย่างเช่นมะเร็งเงี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยวิธีในการรักษาให้มะเร็งมันหายขาดได้คืออะไรยังไม่เข้าใกล้เลยแม้แต่น้อยนะครับ มันมีแค่มะเร็งบางชนิดบางระยะที่เรารักษาให้มันหายขาดได้นะครับแต่ว่าหลายครั้งมันทำเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นความยากอย่างหนึ่งของธรรมชาตินี่แหละปู่อายุ85หายใจลำบากเหนื่อยหอบตรวจปอดกรดไหลย้อนปกติหมอบอกว่าเกิดจากภูมิคุ้มกันต่อปอดตนเองไม่มียารักษาถูกต้องถ้าไม่มียารักษาก็คือตามที่หมอเขาบอกนะครับมีความเห็นอย่างไรปู่หายใจดีขึ้นไม่มีครับ อันนี้ข้อแรกเลยนะครับเอาชื่อโรคที่คุณปู่เป็นมาให้ผมดูเสียก่อนถ้าหมอเขาบอกว่าเป็น Cellular NSIP อย่างเงี้ยมียาใช้ยากดภูมิจะทำให้มันดีขึ้นแต่ถ้าบอกเป็น Fibrotic NSIP ไม่มียาครับยาที่กินมันก็ไม่ทำให้หายเหนื่อยนะอย่างดีในกรณีนี้คือต้องใช้ออกซิเจนตลอดตลอดไปนะครับเมื่อไรเหนื่อยใช้ออกซิเจนนะ และที่สำคัญคือต้องออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยขนาดนี้ออกกำลังกายยังจะออกได้อีกเหรอต้องออกครับเพราะว่าเรามีวิจัยมาแล้วว่าถ้าคุณออกกำลังกายในคนที่เหนื่อยมันจะดีขึ้นนะครับงั้นข้อแรกกลับไปถามหมอเลยวันนี้วินิจฉัยโรคว่าเป็นอะไรนะครับแล้วมาถามผมใหม่ว่ามันเป็นอะไรนะครับเพราะบางทีมียารักษาบางทีไม่มียารักษาอันที่2เริ่มออกกำลังกายได้แล้วครับนะออกอะไรก็ได้นะถ้าให้ผมแนะนำก็ซื้อจักรยานที่มันตั้งอยู่กับที่มา แล้วก็ซื้อเครื่องออกซิเจนมาแล้วให้ปู่อะใส่ออกซิเจนไว้ตลอดเวลาแล้วขึ้นไปออกกำลังกายเสียนะครับหมอนัดไปตรวจการได้ยินถ้าไปฉีดฟิลเลอร์มาที่ขมับมามันจะทำให้มีผลกระทบไหมครับอาจจะมีก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ไม่มีหรอกเพราะว่าเขาจะให้ใส่หูฟังแล้วก็ฟังเสียงแค่นั้นเองนะแต่ก็ไม่แน่นะถ้าหูฟังมันไปกดโดนไอ้ตรงที่ฉีดฟิลเลอร์ก็ฟิลเลอร์ไหลได้นะครับSay hi ก็ say ด้วยนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์จากภูมิคุ้มกันมีโรคมีโอกาสหายไหมมีครับตอนนี้ได้ยาสเตียรอยด์ยากดภูมิอยู่แล้วดูแลด้วยการออกกำลังกายวันละชั่วโมงหนึ่งก็มีโอกาสหายนะครับแต่ว่าของคุณจะเป็นคนที่หายหรือไม่หายอันนี้ตอบไม่ได้นะครับต้องถามหมอที่รักษาดูนะครับเล่นเกมมากแบบจ้องหน้าตลอดเลย8-15ชั่วโมงมีผลเสียอะไรบ้างครับมีครับกลัวเป็นโรคร้ายแรงก็ไม่ต้องกลัวครับถ้าทำอย่างงี้เรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นแน่ๆครับ ข้อแรกเลยนะเสียสายตาแล้วท่าทางการเล่นเกมถ้าแบบนั่งเงี้ยเรื่อยๆก็คอเสื่อมปวดคอได้ปวดหลังได้นะครับอืมโรคอ้วนก็จะถามหาถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆครับความแข็งแรงก็จะต่ำลงนะครับแล้วก็อาจจะไปคิดมากเครียดนอนไม่หลับนอนแล้วก็ฝันเยอะนอนแล้วก็ยังตื่นมาแล้วง่วงอยู่ดีนะครับไล่ดูไลฟ์ของผมไม่ทันโอ้ไม่ทันหรอกครับนะผมมีวิดีโอทั้งหมดประมาณสัก1,700วิดีโอคุณดูทันได้ก็เก่งแล้วนะครับต้องดูแบบทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมนอนอะ ซื้อ Whey แบบกินเพื่อให้อันนี้ตอบไปแล้วตอบไปแล้วกรุณาอย่าคอมเมนต์มาหลายครั้งนะครับปวดท้ายทอยปวดหัวนิดๆทานน้ำเยอะๆก็ทานได้ครับ GFR 51มีโอกาสฟอกไตหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ต้องฟอกครับ GFR 51มันไม่มีความใกล้เคียงกับการฟอกเลยนะครับถ้าฟอกโน่นต้องต่ำกว่า20หรือแถวๆแบบนั้นนะครับเพิ่งรับชมที่ผมเล่าเรื่อง P Diddy ก็เนาะลองไปฟังดูแล้วกันนะครับอืม แม่เป็นโรค SLE รักษากับโรงพยาบาลที่เดิมมา3ปีแล้วยังไม่มีอาการดีขึ้นควรเปลี่ยนโรงพยาบาลไหมครับ SLE เป็นโรคที่ไม่มีทางหายตลอดชีวิตนะครับดังนั้นถ้าจะหวังว่าให้ดีขึ้นเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะอย่างดีมันก็ทรงตัวอยู่เท่าเดิมแต่ว่าบางอย่างก็อาจจะดีขึ้นได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่ารักษามันไม่ดีคุณจะเปลี่ยนโรงพยาบาลคุณถามหมอเขาก่อนให้เข้าใจเสียก่อนว่าตกลงอาการที่มันไม่ดีเนี่ย
คือมันมีโอกาสดีขึ้นไหมนะเช่นบางที SLE เนี่ยอาการแพ้แสงของเขาเนี่ยบอกเลยไม่มีทางดีขึ้นไม่ว่าคุณจะรักษายังไงมันก็ไม่มีทางดีขึ้นนะครับมันต้องไปสอบถามหมอก่อนหรือบางทีเนี่ยเราเจอว่ามีเม็ดเลือดขาวต่ำนิดหน่อยแต่การไปปรับยาเพื่อให้เอาเม็ดเลือดขาวขึ้นมาได้เนี่ยมันมีโทษมากกว่าประโยชน์ในบางกรณีเราก็จะไม่ทำเราก็จะปล่อยไว้งั้นแหละต่ำช่างมันเพราะถ้าคุณไปให้ยาเนี่ยแย่กว่าเดิมอีกต่างหากดังนั้นมันอยู่ที่ความเข้าใจระหว่างคุณและก็หมอสงสัยอะไรถามให้เกลี้ยงก่อนถ้าถามเกลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นได้ประโยชน์คุณหา Second Opinion จากหมออีกท่านหนึ่งก็ได้ไม่งั้นไปโรงพยาบาลอื่นขอประวัติไปรักษาก็ได้นะครับแล้วก็ฟังดู2-3หมอว่าเอ๊ะแต่ละคนเห็นเหมือนกันไหมนะครับถ้าเห็นไปในทางเดียวกันต้องเชื่อเขาแล้วแหละนะ ดูแล้วปัญหาแก้คนติดยาเสพติดในทางการแพทย์ขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ป่วยด้วยใช่ครับ GSR ที่ต่ำจากการกิน Creatine ควรจะไม่ต่ำกว่าเท่าไรครับอ่าไม่มีควรและไม่ควรครับให้เราไปดู Cystatin C eGFR เนี่ยมันคิดได้2วิธีคิดจาก Creatinine กับคิดจากตัวCystatin C นะครับ2ค่าที่ได้จะไม่เท่ากันถ้าสงสัยก็ตรวจ eGFR ที่เกิดจากที่เขาวัดมาจาก Cystatin C ก็จะชัวร์กว่านะครับซึ่งมันต้องปกตินะครับน้ำไฮโดรเจนอันตรายไหมไม่ได้อันตรายแต่ก็ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ช่วยชะลอวัยไม่ช่วยรักษาโรคไม่ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากกินตามสบายครับแต่อย่างน้อยผมก็ไม่กินแล้วครับนะขอบคุณคุณกันเนอร์ครับนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราให้ลูกโป่งกับคนถือปืนแล้วกันเอาไปยิงลูกโป่งนะ เพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกมาหมอบอกว่าสมัยนี้อาการหนักกับลองโควิดพอไม่ต้องซ้ำเข็ม2แล้วรอมีระบาดอีกระลอกถ้ากระตุ้นค่อยมาฉีดเห็นว่ายังไงอืมบอกยากถ้าสำหรับถ้าถามผมนะผมคิดว่าครั้งแรกถ้าไม่เคยฉีดมาก่อนก็ยังต้องฉีด2ครั้งอยู่ดีนั่นแหละห่างกันประมาณ3อาทิตย์อะนะครับทอดกฐินอุบัติเหตุบ่อยกว่านั่นสิ มีคิวจะผ่านิ้วในถุงน้ำดีอีก4เดือนมีโรคประจำตัวลิ้นหัวใจโรคเคยผ่าลำไส้ตีบเมื่อ20ปีก่อนหมอส่องกล้องพังผืดเยอะก็ผ่าเปิดโอเคหมอจะทำพร้อมกันเลยไหมครับหมอจะทำพร้อมกันเลยแนะนำด้วยก็ถ้าหมอเขาจะทำพร้อมกันเลยก็ดีสิครับนะมันจะได้รักษาทั้ง2โรคไปเลยนะอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับทำไมประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุจะเป็นมูลนิธิส่วนใหญ่ดูจากต่างประเทศเป็นทีมช่วยเหลือทางพยาบาลก็มูลนิธิที่ไทยมันเร็วกว่านี่นะเขาก็เลยต้องไปถามตรงนั้นนะ Ketoconazole แชมพูมีผลต่อเส้นผมไหมไม่มีผลอะไรที่ไม่ดีนะครับสามารถใช้ได้นะครับเออมีใครรู้จัก Ketoconazole ไหมมันคือยาต้านเชื้อราตัวหนึ่งแต่มันไม่ได้เอาไว้แค่ต้านเชื้อราอย่างเดียวนะครับมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิคุ้มกันเฉพาะที่ด้วยดังนั้นมันเอามาสระผมก็ได้นะไม่ได้ฆ่าเชื้อราบนหัวนะครับเขาใช้ผลของภูมิคุ้มกันของมันนี่แหละในการจัดการแล้วก็ Ketoconazole เนี่ยถ้าใครกินเข้าไปซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะสมัยก่อนตอนโลกเราเจอ Ketoconazole ใหม่มันมีแบบยากินมันกดการทำงานของต่อมหมวกไตอย่างมากเลยเออดังนั้นเนี่ยยากลุ่ม Azo ยากลุ่ม Azo จะมีปัญหาได้นะถ้าเกิดว่ากินเข้าไปอืมเหตุไฟไหม้รถทัศนศึกษาใครจะรับผิดชอบไหวยังไม่ต้องหาใครรับผิดชอบนะครับผมยังเฉยๆกับเรื่องของการรับผิดชอบคือคนทุกคนเวลาเกิดอะไรขึ้นต้องแบบโบยไปว่าใครต้องรับผิดชอบนะสำหรับผมไม่ค่อยชอบให้ใครรับผิดชอบสักคนน่ะผมคิดว่ามันต้องแบ่งเป็นกรณีคือข้อแรกมันทำไมถึงเกิดขึ้นนะครับเวลาเกิดขึ้นส่วนใหญ่ไม่ใช่ที่ตัวบุคคลมันจะเป็นที่ระบบอะไรสักอย่างนี่แหละการโทษตัวบุคคลมันจะยิ่งทำให้เกิดเรื่องแล้วมันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดมันเป็นการแบบหาอะไรด่าไปสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นคนที่โทษวัคซีนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรก็เป็นจากวัคซีนก็โทษไปอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยไร้สาระมันไม่ค่อยมีสมองเท่าไรถ้าเกิดเป็นคนฉลาดก็จะดูเลยว่าที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะคนขับไม่ได้นอนทำไมคนขับไม่ได้นอน
ก็เพราะว่ามันต้องขับตลอดทั้งวันทั้งคืนที่มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าอาจจะมีคนขับไม่เพียงพอหรือเขาต้องทำงานหลายๆจ็อบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการบอกให้เขาพักผ่อนให้เพียงพอนะครับกะนี้ก็ไม่ได้ก็อาจจะต้องมีมาตรการเอาคนมาเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะฮะต้องไปดูที่ระบบนะฮะประการที่2เรื่องของการเยียวยานะครับไม่ใช่การรับผิดชอบนะผมว่าต้องเป็นการเยียวยานะครับบางทีเนี่ยมันไม่มีใครอยากจะเกิดแต่มันเกิดขึ้นมาแล้วอะมันก็ต้องมีมาตรการในการที่บอกว่าถ้าเรามีประกันเราก็ต้องเยียวยาคนเจ็บนะครับตามสมควรอย่างเงี้ยถึงจะถือว่าโอเคนะไม่ถือว่าเฮ้ยไอ้คนขับรถนี่มันแย่แน่นอนเลยเราต้องให้มันจ่ายให้เด็กทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคือผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะมีตังค์พอที่จะจ่ายทุกคนได้หรอกนะต่อให้เขารับผิดชอบจะให้รับผิดชอบยังไงอะใช่ไหมอืมแต่แน่นอนว่าทางบริษัทรถเนี่ยแล้วก็ประกันก็แน่นอนว่าจะต้องมีการอ่าจ่ายเงินแล้วก็ดูแลเด็กพวกนี้นะเท่าที่ตัวเองสามารถดูได้นะครับให้มันเหมาะสมนะครับ ผ่านิ้วยากสุดจริงไหมไม่จริงครับเครื่องดื่มชูกำลังบ่อยๆมีผลเสียไหมครับมีครับอบรมครูเด็กให้รับมืออุบัติเหตุต่างๆอบรมก็ดีครับแต่ต้องทำบ่อยๆเนาะเพราะว่ามันจะลืมได้ง่ายๆนะครับมะเร็งหลอดอาหารโอกาสไม่รอดสูงกว่ารอดไหมครับใช่ครับส่วนใหญ่จะไม่รอดครับโอกาสรอดก็มีเหมือนกันแต่ยากหน่อยนะครับเสียงดังในหูข้างซ้ายคล้ายเสียงลมเป่ามาเดือนหนึ่งแล้วกิน Cinnarizine ความถี่ลดลงอาการนี้เกิดจากอะไรได้บ้างควรจะไปหาหมอหูคอจมูกให้เขาบอกเรานะครับว่าเขาตรวจแล้วเขาเจออะไรนะครับมันไม่ใช่ควรจะไปกินยาด้วยตัวเองนะครับเพราะบางทีก็เป็นที่เส้นประสาทหูแต่ถ้าเป็นเสียงลมเนี่ยมักจะเป็นท่อ Eustachian tube ที่มันเชื่อมระหว่างจมูกกับหูชั้นกลางของเรามันมีปัญหาซึ่งอันนั้นก็ต้องให้หมอหูคอจมูกเป็นคนรักษาแล้วว่าต้องทำยังไงนะครับวันก่อนฟังคลิปแมกนีเซียมไปซื้อมาทานหลับดีมากก็ดีใจด้วยนะครับ นอนหลับได้ยินเสียงหัวใจเต้นไม่ผิดปกติครับช่วงนี้มีผื่นขึ้นบ่อยมากให้เภสัชดูเหมือนผื่นเชื้อราแต่ก็เป็นแล้วหายถ้าเป็นแล้วหายไม่ใช่เชื้อราครับแล้วก็ไม่ใช่กรากด้วยนะถ้ามันเป็นแล้วหายเนี่ยมันเป็นแล้วหายเองได้โดยคุณไม่ทำอะไรนะมันแพ้อะไรสักอย่างนี่แหละครับแต่ตอบไม่ได้ว่าแพ้อะไรนะครับถ้าอยากรู้ก็ไปหาหมอผิวหนังดูแล้วกันนะครับ ถ้าต้องตรวจเสมหะแต่เข็มเสมหะไม่ได้หมอจะทำยังไงมีวิธีตรวจอย่างอื่นต้องดูดเสมหะออกมาก็ขั้นแรกเราจะให้มีการพ่นน้ำเกลือความเข้มข้นสูงเข้าไปที่คนไข้ก่อนเผื่อเขาจะไอมันออกมาได้เพราะว่าไอ้น้ำเกลือพวกนี้จะไปดึงน้ำออกมาจากที่ต่างๆทำให้เสมหะมันนิ่มแล้วก็ไอออกมาได้แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วมีความจำเป็นจะต้องเก็บเสมหะให้ได้เราก็จะเอาคนไข้ไปส่องกล้องเข้าไปในหลอดลมเลยครับดื่มไวน์วันละแก้วดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่าไม่ได้ดีหรอกครับนะแต่ถ้าคุณอยากจะกินแก้วหนึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเกินไปกินได้นะครับออกกำลังกายก่อนนอน2ชั่วโมงควรไหมครับไม่ควรครับ หมอฟันสั่งการรักษารากฟันระบุว่ามวลกระดูกลดลงอายุ47แนะนำเบื้องต้นชะลอกระดูกพรุนไปฟังคลิปเรื่องกระดูกพรุนครับในนั้นมีบอกไว้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ2วิธีรับมือกับพยาบาลที่ชอบพูดไม่ดีเวลาลงฝึกงานโรงพยาบาลช่วงที่เราเป็น extern หน่อยเวลาที่คุณไปเจอพยาบาลที่ชอบพูดจาไม่ดีเนี่ยข้อแรกเลยนะคุณวันแรกที่ทำงานอะไปหาหัวหน้าพยาบาลก่อนเข้าไปสวัสดีเขาแล้วเอาขนมไปให้เอาของกินไปฝากเอาไปบ่อยๆเลย ทุกคนน่ะแพ้ของกินหมด ผมทำมาแล้วอืมสมัยตอนช่วงผมเป็น extern เนี่ยผมขึ้นสู่ใช่ไหมจริงๆไม่ได้ตั้งแต่ extern ตั้งแต่ปี4แล้วปี4คือต้องทำคลอดใช่ไหมต้องเก็บเคสคลอด10เคสแล้วเราก็ต้องแย่งกันนิสิตพยาบาลคือมันจะมีหมอกับพยาบาลแล้วบางทีแบบอาจารย์หมอไม่อยู่ตรงนั้นมีแต่พยาบาลเขาก็ให้นิสิตของเขาทำก่อนแล้วก็พวกเรามักจะโดนด่าใช่ไหมทำอะไรผิดพลาดนิดหนึ่งพี่พยาบาลมาแล้วด่าก่อนเลยเนี่ยไม่สนใจว่าถูกหรือผิดอะไรแต่นี่ขี้โกงสลัดมากเลยครับ วันแรกเลยที่ขึ้นวอร์ดสูงก็ไปซื้อขนมมาก่อนเลยแล้วก็ไปหาหัวหน้าพยาบาลเลยหัวหน้าพยาบาลในศูนย์นะนั่งอยู่จำชื่อพี่ก็ไม่ได้แล้วก็สวัสดีครับพี่ผมเป็นนิสิตนักศึกษาที่จะมาอยู่นี่เดือนก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ด้วยนะครับมีอะไรก็รบกวนช่วยบอกเนาะเผื่อผมจะได้เรียนรู้ไปผมเข้าใจว่าประสบการณ์ของพี่เนี่ยมันมีคุณค่ากับผมมากเลยก็ไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไงก็เลยกะว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาขนมมาฝากพี่ก่อนอันนี้เป็นขนมอร่อยมากผมไปหามาจากที่นั่นที่นี่แล้วก็โม้ไปนะครับ พี่เขาก็แบบยิ้มขึ้นมาแล้วพี่ชอบกินอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้อีกนี่นะ
เอามาให้ 2-3 วันหลังจากนั้นมานี่เลยหมอมีเคสจะคลอดแล้วหมอไปทำคลอดไหมตามรุ่นพี่ตามอาจารย์มาสิได้ทำคลอดแป๊บเดียวครบเลยนะครับทุกคนแพ้ของกินครับบอกไว้เลยแล้วก็แพ้คำเยินยอเขาดุมาคุณยอเขากลับเดี๋ยวคุณก็ดีเองนะครับจริงๆไม่ได้พูดเล่นเนี่ยได้ผลทุกทีเลยไม่เคยไม่ได้ผลนะทุกวอร์ดไหนที่อาจารย์ดุอะไรทั้งอาจารย์ทั้งพยาบาลทั้งใครก็แล้วแต่แพ้ของกินทุกคนน่ะนะแต่เอาของกินให้มันอร่อยหน่อยนะครับเป็นมะเร็งไม่ควรกินเนื้อแดงจริงหรือไม่จริงครับกินได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเป็นมะเร็งไม่ควรกินอะไรนะครับคลอดลูกอายุ30หลังคลอดเกิดอาการปวดหัวเข่าทานขมิ้นจะช่วยไหมครับไม่ช่วยครับอืมตรวจเจอลำไส้ใหญ่โป่งพองมีกระเปาะลำไส้ใหญ่โป่งพองมากกว่ายังไม่มีอาการอักเสบที่อื่นสามารถรักษาได้ไหมครับมันไม่สามารถทำให้มันหายไปได้ครับอย่างดีก็คือที่คุณทำนั่นแหละดีแล้วลดน้ำหนักนะครับแล้วก็อย่าให้มีท้องผูกเด็ดขาดนะครับขับถ่ายให้มันปกติทุกวันด้วยเวลาเดิมมันจะได้ไม่เป็นนะครับไม่เป็นมากขึ้นไม่อักเสบขึ้นมา TSE ใช้เป็นไซเกิลแบบ TRT แบบไหนปลอดภัยกว่ากันในระยะยาวไม่มีอะไรปลอดภัยกว่ากันหรอกครับคือคุณจะต้องมีการตรวจระดับฮอร์โมนอยู่เรื่อยๆว่าไม่มีปัญหาตรวจระดับ Hemoglobin ว่ามันไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับตราบใดก็ตามที่คุณตรวจร่างกายอยู่เป็นประจำแล้วก็เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาคุณแก้มันก่อนอันเนี้ยก็จะปลอดภัยนะแต่ถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะทำ TRT หรือเป็นไซเกิลแล้วคุณไม่ตรวจร่างกายเลยหรือว่าเจอแล้วแบบเฮ้ยขอลองอีกนิดหนึ่งร้อนไอ้เนี่ยแหละก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ วันนี้ผมดื่มกาแฟเจแล้วใช่ครับกาแฟนี้มันไม่ได้ผสมเนื้อนะครับดังนั้นเป็นเจนะครับนี่กาแฟไม่มีเนื้อนะค่า Homocysteine 16ถือว่าสูงไหมสัมพันธ์กับหลอดเลือดแดงส่วนปลายอักเสบควรทำอย่างไรไม่ต้องทำอะไรครับโดยปกติผมไม่เคยตรวจ Homocysteine ด้วยซ้ำไปนะนี่แหละบางทีเราไปหากลุ่มแพทย์ชะลอวัยก็ชอบตรวจอะไรแปลกๆมาโดยปกติผมจะตรวจค่า Homocysteine ก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยมี Early Atherosclerosis คือมีหลอดเลือดแดงแข็งไปแล้วมีความดันโลหิตสูงหรือมี stroke หรือมีอะไรสักอย่างตั้งแต่อายุน้อยนะครับแล้วถึงจะตรวจถ้าแบบนั้นน่ะสมควรที่จะแก้ไขนะครับแต่ถ้าอยากไปแก้ไขก็กิน Folic แค่วันละ1มิลลิกรัมก็อยู่แล้วครับอย่างไรก็ตามอันนั้นสำหรับผมถือว่ากิ๊กก๊อกไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปตรวจเลยด้วยซ้ำไปนะครับ Rosie ทำอะไรอยู่ก็น่าจะอยู่ข้างนอกนะครับไม่รู้ทำอะไรนะครับมันควรมีทางฉุกเฉินหลายๆทางจริงให้ทุกวัยเปิดได้ก็ถ้ามีก็ดีเหมือนกันแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าจะออกแบบยังไงให้มันมีทุกทิศทุกทางได้นะครับหอบหืดมีโอกาสหายขาดไหมครับมีครับแต่น้อยมากเพราะข้อแรกนะคุณจะต้องไม่ไปเจอสิ่งที่กระตุ้นอีกเลยตลอดชีวิตข้อที่2คุณจะต้องเป็นหอบหืดระยะแรกไม่ใช่ระยะที่มันรุนแรงแล้วเท่านั้นแค่นี้เลยแล้วตัวกระตุ้นเนี่ยมันมีทั้งภายในและภายนอกบางคนเครียดหอบหืดกำเริบบางคนกรดไหลย้อนหอบหืดกำเริบบางคนไม่นอนหอบหืดกำเริบบางคนกินไวน์หอบหืดกำเริบมันมีทั้งภายในและภายนอกนะต้องระวัง แล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าของคุณน่ะหอบหืดกำเริบเวลาเครียดคุณไม่เครียดตลอดชีวิตได้ไหมครับถ้าได้ก็มีโอกาสหายขาดเหมือนกันนะครับนักวิ่งหรือนักมวยที่ซ้อมจนถึงจุดที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าหยุดเล่นกี่เดือนสภาพจะกลับมาเหมือนคนทั่วไปโอ้โฮถ้าเหมือนคนทั่วไปเป๊ะเลยเนี่ยคงต้องเป็นปีอะครับแต่ถ้าแบบเห็นผลว่ามันแย่ลงแล้วก็ประมาณ2อาทิตย์ก็เริ่มแย่แล้วล่ะขอบคุณคุณตุ๊กตานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอาลูกโป่งให้ตุ๊กตาคู่กันเนาะประตูด้านหลังที่ห้องผมอีก1ประตูเป็นห้องน้ำอ๋อเป็นประตูออกไปข้างนอกครับ คำถามเยอะอ่านแล้วตาลายก็อ่านให้แบบตาไม่ลายก็ได้เนาะวิธีลดความเสี่ยง CA Colon หน่อยถ้าลดความเสี่ยงก็กินพวกผักเยอะๆนิดหนึ่งนะครับกินผักกินน้ำและอย่าให้ท้องผูกนะครับแล้วก็อย่าลืมไปตรวจ Colonoscopy ตามปีนี้ก็ลดอายุเหลือ45ปีแล้วนะครับที่ต้องทำ Colonoscopy นะครับขอบคุณคุณพีกนะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณจีจี้ด้วยนะครับอยู่ในงานเลี้ยงวันเกิดคุณแม่ก็เนาะสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ด้วยนะครับ
กินไฮโดรเวย์แล้วยังมวนท้องน่าจะ lactose free ถ้างั้นก็ไม่ใช่แล้วแหละครับเนาะกินนม Whey Pasteurized Lactose Free ไม่ปวดท้องเราก็เลือกอันที่เราไม่ปวดสิครับหรือถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเยอะนักก็เปลี่ยนไปกิน Plant Based Protein ก็ได้นะครับ Pancreatitis รักษาได้ไหมครับได้ครับกินยาลดอักเสบปวดข้อแต่เป็นโรคกระเพาะควรกินอย่างไรดีควรกินหลังอาหารนะครับแล้วก็อาจจะต้องกินยาลดกรดไปด้วยนะครับสถิติการนอนหลับจาก Smart Watch เชื่อถือได้แค่ไหนครับถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะดูที่อาการของเรามากกว่าถ้าเกิดว่าเราตื่นมาแล้วสดชื่นแต่นาฬิกาบอกไม่สดชื่นก็จะไม่สนใจครับแต่ถ้าเกิดเราสดชื่นดีแล้วเราไปดูเฮ้ยถ้าเราตื่นมาแล้วไม่สดชื่นแล้วนาฬิกามันก็บอกว่าเฮ้ยเรานอนหลับไม่ค่อยดีนะไอ้อย่างเงี้ยเชื่อได้นะ ได้ฉีดวัคซีน HPV ไข้เลือดออกต้องมีการกระตุ้นอีกไหมไข้เลือดออกปัจจุบันยังไม่แน่ใจว่าต้องกระตุ้นไหมถ้าตกระตุ้นก็น่าจะ5ปีฉีดครั้งหนึ่งนะครับกระดูกสันหลังทรุดควรดูแลตัวเองยังไงดีควรไปตรวจมวลกระดูกครับถ้ามันน้อยก็รักษาเสียครับผมเคยทำคลิปเรื่องของกระดูกพรุนไปแล้วนะว่าต้องรักษายังไงก็ไปฟังคลิปนั้นการออกกำลังกายก็ต้องทำนะครับแล้วก็ถ้าน้ำหนักเยอะก็ต้องลดนะครับนอนไม่หลับเวลานอนหลับตาแต่สมองไม่หลับตลอดจนสว่างควรทำยังไงควรไปฟังคลิปเรื่องนอนไม่หลับที่ผมสอนไปนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างในนั้นนะครับ PAP กรณีผมไม่มีรากแล้วจะไม่ช่วยไหมครับผมเนี่ยมันต้องมีรากเสมออยู่แล้วครับมันไม่มีผมอันไหนไม่มีรากนะผมทุกอย่างมันมีรากอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับมันถึงขึ้นมาได้ดังนั้นน่าจะเป็นความเข้าใจที่ไม่ตรงนะครับแต่ว่า PRP ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลตลอดผมเคยทำคลิปเรื่อง PRP ไปแล้วผมบอกไปแล้วด้วยว่ามีกรณีไหนบ้างที่มันจะไม่ได้ผลนะครับก็ลองไปฟังดูนะครับ วัดมวลกระดูกข้อเท้าแล้วค่าค่อนข้างต่ำกว่าเกณฑ์ทานแคลเซียมช่วยได้หรือเปล่าเราจะไม่วัดแค่ข้อเท้าครับเราต้องวัดที่หลังสะโพกข้อมือไม่วัดข้อเท้าครับอันนั้นน่ะถ้าวัดมาต่ำคุณไปวัดใหม่เลยวัดแบบปกติจริงจังที่โรงพยาบาลนะครับมันจะได้ชัวร์ว่าใช่แน่จริงหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นขึ้นมาจริงๆกินแคลเซียมอย่างเดียวไม่อยู่ครับต้องกินอย่างอื่นด้วยนะครับกินอย่างไหนนั้นไปฟังคลิปที่ผมเคยเล่าไปนะครับ ทา Minoxidil 5เดือนหากผมไม่ขึ้นควรทาต่อไหมครับเพื่อช่วยให้ผมไม่ร่วงมากขึ้นอ่ควรนะครับควรพี่สาวปวดหลังเอกซเรย์มาเขียนว่า Spondylolisthesis ฮะใช่เหรอ Spondylodiscitis น่าจะเป็น Spondylolisthesis มากกว่านะ At L2 L3 opposing end plate ก็อันนั้นลองไปปรึกษาหมอกระดูกดูครับเพราะว่ามันแปลว่าไอ้กระดูกสันหลังบริเวณนั้นเนี่ยมันมีการเคลื่อนนะถ้ามันเคลื่อนเยอะมีโอกาสกดอะไรได้มากขึ้นก็มากๆอาจจะต้องผ่าตัดนะครับถ้ามันนิดเดียวก็อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับต้องลองปรึกษาหมอกระดูกให้เขาดูน้ำหนักลดวันละ300กรัมรวม14กิโลผ่านไป2เดือนกระดูกเล็กลงก็ไปตรวจมวลกระดูกด้วยนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับขอบคุณคุณยุ้ยนะครับที่ส่ง Heart Me มาให้นะครับไขมัน HDL มาจากไหนก็จากอาหารที่เรากินเข้าไปหรือว่าจากเราสร้างขึ้นมาเองด้วยนะครับ อายุ62น้ำหนัก48สูง157ผอมไปไหมครับก็ค่อนข้างไปทางผอมนะครับ Electrointerstitial scan ค่าที่วัดเชื่อถือได้ไหมครับไม่ได้เลยครับอย่าไปโดนหลอกนะครับ Electrointerstitial scan ที่แบบว่าเอามือไปจับปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในร่างกายแล้วมันก็จะบอกมาวัดว่าตรงนั้นจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงี้เชื่อถืออะไรไม่ได้เลยครับเป็นวิทยาศาสตร์ปลอมครับวิทยาศาสตร์เทียมนะเราจะสังเกตวิทยาศาสตร์เทียมได้ยังไงข้อแรกประกันไม่จ่าย ข้อที่2หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยมีความผิดปกติมากมายข้อที่3คนที่เขาตรวจจะขายคอร์สเราต่อไปดริปวิตามินไปทำ chelation ต้องกินตัวนี้เข้าไปตรงนั้นตรงนี้เข้าไปนะครับนี่คือวิทยาศาสตร์เทียมถ้าคุณเจอแบบนี้มาโดนหลอกแล้วครับขอบคุณคุณ Very Lucky Shop นะครับส่ง Finger Heart มาให้นะครับติดเชื้อในกระแสเลือดออกโรงพยาบาลละ2วันตอนนี้ปัสสาวะสีแดงคล้ำมีเลือดไม่ปวดท้องกลับไปหาโรงพยาบาลใหม่เลยครับเพราะว่าไม่ปกติแล้วนะครับ ช่องหนึ่งบอกว่าถ้าตับขับของเสียไม่ดีจะมีอาการคันยุบยิบตามผิวหนังถูกต้องไหมครับใช่ครับแต่นั่นหมายความว่าคุณต้องเป็นตับแข็งระยะหลังๆแล้วนะครับหรืออาจจะมีการคั่งของน้ำดีไอ้เนี้ยคือคันได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้ามีอาการคันทุกอย่างเนี่ยมันต้องแปลว่าตับคุณไม่ดีแน่นอนอันเนี้ยมั่วนะครับคือบางคนที่เขามาพูดในอินเทอร์เน็ตเนี่ยรู้แค่บางอย่างโอเคเรารู้แค่ว่าในภาษาทางการแพทย์นะเราจะมีคำหนึ่งเรียกว่า cholestatic jaundice cholestatic คือภาวะน้ำดีคั่งนะครับน้ำดีคั่งได้หลายสาเหตุถ้ามันคั่งมันจะคันเออ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าท่อน้ำดีมันตีบตันหรือว่าเป็นตีบตันนอกตับในตับหรือตับมันอักเสบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าน้ำดีคั่งแล้วมันจะคันเนี่ยถูกต้องแต่ต้องมีภาวะน้ำดีคั่งคือต้องตัวเหลืองตาเหลืองเสียก่อนถึงจะคันถ้าเกิดว่าอยู่ๆคุณมีโรคตับอะไรไม่รู้อะแล้วคุณไม่มีตัวเหลืองตาเหลืองนะแล้วคุณบอกว่าคุณคันไปหาโรคอื่นครับไม่เกี่ยวอะไรกับตับครับสารพิษไม่ดีนะครับแต่อะไรรู้ไหมพอเป็น Influencer นะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยที่คุณคันผิวหนังอักเสบบ่อยเนี่ยเป็นเพราะตับคุณไม่ดีแน่นอนต้องกินยาล้างพิษตับ ขายของคุณอีกเนี่ยโดนหลอกอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับนะปลายประสาทอักเสบมีอาการอย่างไรบ้างแล้วแต่คนครับบางคนก็มีการเจ็บบางคนก็มีอาการชาของบริเวณที่เส้นประสาทมันอักเสบครับรู้สึกเกิดดีขึ้นมากหลังฟังคลิปผมน่าจะฟังแล้วไปทำตามเพราะถ้าแค่ฟังเฉยๆมันไม่ควรจะดีขึ้นเนาะถ้าฟังเฉยๆแล้วดีขึ้นเลยนี่แสดงว่าต้องเป็น placebo effect แล้วนะครับนะเป็นนักศึกษาเภสัชปี6โอ้เภสัชปี6นี่อย่างเท่เลยนะนักศึกษาเภสัชนี่มันเก่งนะผมจำเข้าไปได้ไงของแต่ละอย่างผสมยาอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดนะครับ บางทีก็เรียนเหมือนหมอเลยเนาะเรียนอะไรที่แบบหมอเขาเรียนกันเราก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องรู้ขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าเชื่อนะแปลกดีเหมือนกันนะแต่ก็ดีครับจะได้เก่งๆเนาะมาเจอคลิปผมช้าไปไม่เป็นไรครับก็เจอแล้วก็ดีนะสมัยก่อนดันไปช่วย Anti-Vax เขารับจ้างกรีดแขนฮะโอ้อันนี้แบบแย่มากเลยอันนี้คืออันนี้รีบแจ้งอยเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยมี CDS Chlorine Dioxide ระบาดใหม่แล้วใน TikTok เต็มไปหมดเลยนะครับมีคนดื่มโชว์ด้วยไอ้โง้นงี้แล้วก็บอกว่าเป็นกลุ่มที่ตื่นรู้เป็นกลุ่มคนไทยต้องรู้อ่าคนไทยต้องรอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มพวกเนี้ยคุณบอกเลยว่าเอาเนี่ยไปแจ้งอยเลยนะอันนี้ผมขอนะทุกคนถ้าใครเจอ CDS เนี่ยกรุณาแจ้งอยเสมอนะแจ้งไปเยอะๆเลยนะครับไอ้คนพวกเนี้ยมันเป็นกากเดนสังคมอะมันไปหลอกคนชาวรากหญ้าให้เขาต้องเสียตังค์ใช่ไหมบอกว่ากินแล้วสุขภาพดีอย่าไปหาหมอเลยอย่างงู้นอย่างงี้แต่ขวดละ600แล้วแถมเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำบางคนก็จะออกมาแก้ต่างมันไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำมันไม่ใช่ที่เอาไว้ทำความสะอาดอะไรหรอกมันไม่ใช่น้ำยาฟอกสีเนี่ยเห็นไหมเขาเอาไปหยอดน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคมันก็ต้องฆ่าเชื้อโรคในตัวคุณนะเขาหยอดไปกี่หยดอะหยดเดียวน้อยๆฆ่าเชื้อโรคน้ำที่เอามาใช้อาบไม่ได้เอามากินเท่าไรหรอกนะคนพวกนี้ก็ถ้าใครเจอนะแจ้งอยไปให้หมดเลยนะครับผมก็รำคาญคนเหล่านี้มากมายนะครับ กินยารักษาหลอดเลือดแดงอยู่ Crimpital วันนี้ Homocysteine เพิ่งออกวันนี้ปัจจุบันทาน Folic กับ Vitamin B เสริมอยู่งั้นก็ไม่จำเป็นต้องกินอย่างอื่นแล้วครับทานแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับเอาลูกโป่งให้ไปถือแล้วกันเผื่อว่า Xylostazol จะทำงานได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนในลูกโป่งมานะครับเราเอาลูกโป่งไปให้คุณกมลพาถือได้นะครับ Minoxidil 5%มีผลต่อผมเยอะไหมครับก็พอสมควรในคนที่ตอบสนองดีก็ไม่ได้ผลเยอะเหมือนกันนะครับอืม Ivabradine 7.5มิลลิกรัมหมอให้ทาน3วันก่อน CTA ก็ดีครับ Ivabradine มันเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อเอ่อเขาเรียกอะไร channel อันหนึ่งซึ่งเรียกว่า Funny Channel หรือ F Channel อันนี้ชื่อตลกมันก็ชื่อตลกจริงๆ Funny Channel ตอนที่เขาค้นพบมันไปเจอว่าเอ๊ะกระแสประสาทตรงนี้มันทำไมแปลกประหลาดของหัวใจเหลือเกินนะมันก็ไปลองใช้เนี่ยมันทำให้หัวใจเต้นช้าลงนะแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยมันค่อนข้างดีสำหรับคนที่กิน Beta Blocker ไม่ไหวคือกินแล้วแบบมันหน้ามืดมันเพลียมันมีผลต่ออารมณ์ทางเพศมันอะไรเยอะแยะหมดหรือเป็นซึมเศร้าไปเลยกินเยอะแล้วมันรู้สึกไม่ปกติก็ใช้ Ivabradine แทนนะครับ เป็นความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวรถทัวร์อ๋อเมื่อกี้เล่าไปเรียบร้อยแล้วครับอย่ายกเลิกนะรถทัวร์ไม่ควรยกเลิกนะครับแล้วก็ทัศนศึกษาเนี่ยไม่ควรยกเลิกเพราะไม่ฉะนั้นคุณต้องยกเลิกทุกอย่างในโลกเราไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นมีอุบัติเหตุทางถนนใช่ไหมคุณต้องยกเลิกการเดินทางทางถนนอืมใช่ไหมเครื่องบินตกอย่าเดินทางทางเครื่องบินยกเลิกเครื่องบินปิดไปเลยสนามบินอย่าให้มันมีตลอดชีวิต เดินทางทางเรือไปอีกประเทศหนึ่งเรือล่มเรือล่มห้ามมีการเดินทางทางเรือต้องปิดเรือให้หมดเลยไปดำน้ำมีคนจมน้ำตายห้ามดำน้ำอีกตลอดชีวิตเดินอยู่ในบ้านแล้วสะดุดคุณต้องทุบบ้านทิ้งเลยเพราะว่าถ้ามันยังมีบ้านคุณก็มีโอกาสสะดุดได้คุณจะเอางั้นเหรอผมพูดให้มันโอเวอร์นะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดแบบเนี้ยมันไม่ได้อะมันไม่ถูกจุดประสงค์นะครับสอนพี่ๆเฟลโลอยู่ไหมตอนนี้ไม่สอนแล้วครับเพราะว่าออกมาแล้วนะครับยาคุมเพื่อรักษาสิวควรทานนานแค่ไหนเท่าที่หมอเขาแนะนำครับ Estrogen ครีมแนะนำทาส่วนไหนของผิวส่วนที่เราจะไม่ไปโดนอะไรง่ายๆบางคนก็ทาตรงเนี้ยท้องแขนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตรงท้องพุงเราก็ได้เป็นเกาต์กินยาเกาต์มาจะปีหนึ่งแล้วทุก3เดือนหมอนัดตรวจเลือดหมอเขาบอกว่าเลือดปกติตลอดทำไมให้ผมกินยาตลอดเลยปีหนึ่งแล้วถามหมอเขาเลยครับนะถ้าถามผมถ้ามันคุมได้เราจะไปลดมันทำไมถ้าลดแล้วเดี๋ยวมันสูงขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะครับแต่คุณอยากจะลองปรึกษาหมอว่าขอลดยาลงแล้วก็คุมอาหารด้วยตัวเองก็ได้ครับ ถ้าเกิดคุณคุมเสร็จปุ๊บเอ๊ะมันยังคุมได้อยู่ก็ลดอีกได้นะแต่ถ้าเกิดคุณหยุดหรือลดยาแล้วมันกลับมาสูงเหมือนเดิมก็แปลว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ได้แล้วคุณต้องกินเข้าไปนะครับเวลาประชุมเคสแต่ละอย่างที่เล่าในคลิปมีบ้างไหมที่เห็นต่างแล้วไม่มีสักคนเชื่อตามเริ่มไม่มั่นใจในสมมุติฐานของตัวเองเลยไหมครับเอ่อไม่มีคนเชื่อตามเนี่ยมีนะครับแต่ไม่มีความไม่มั่นใจในสมมุติฐานของตัวเองเลยไหมไม่มีครับผมมั่นใจในสมมุติฐานของตัวเองเสมอ เพราะว่าเราคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับถ้าเราคิดพลาดแล้วเพื่อนมาเสริมเฮ้ยตรงนี้มึงลืมอันนี้นะอันนี้เราถึงฟังมันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าของเราแน่นแล้วมันเถียงเราไม่ได้เราก็ไม่เชื่อมันนะครับพี่ชายอายุ53เป็นมะเร็งลำไส้ระยะ2ต้องปฏิบัติตัวยังไงทำตามพื้นฐานที่ผมเคยบอกครับเดินวันละ5โลสามารถเลี่ยงการเป็นไขมันอุดตันในหัวใจกับสมองได้ไหมครับไม่ได้ครับแต่มันก็ดีกว่าไม่เดินแล้วกันนะครับตอนนี้ที่ไทยบ่าย2ที่แอตแลนตาตี3ยังไม่นอนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ได้กลับไทยบ้างไหมครับกลับบ้างครับระหว่างยกเวตถ้าแรงตกควรทานอะไรระหว่างเล่นดีครับควรเลิกเล่นครับมันต้องพักแล้วแหละแบบนั้นแปลว่าร่างกายเรามันไม่ไหวแล้วแม่เป็น SLA รักษาอันนี้ตอบไปแล้วนะวันนี้คำถามเยอะมากนะดังนั้นไม่รู้ว่าจะตอบได้หมดทั้งทุกอันหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าใกล้2ชั่วโมงซึ่งเหลืออีก14นาทีผมก็จะเลือกตอบเฉพาะของเมมเบอร์แล้วนะครับคนไหนที่ไม่ใช่เมมเบอร์เราก็จะข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองดูแล้วคำถามมันมหาศาลมากมายนะครับ ยากดภูมิมีผลต่ออารมณ์ไหมครับมีได้ครับเป็นสิวเม็ดใยอยู่แถวกรามเกิดจากอะไรตอบไม่ได้ครับอันนี้ต้องไปหาหมอผิวหนังแล้วบางทีก็อาจจะเป็นการอุดตันของต่อมบริเวณนั้นก็ได้นะครับเหตุการณ์รถไฟไหม้บรรเทาอาการเศร้าเสียใจกับผู้ได้รับการสูญเสียอย่างไรดีมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับอันนี้คือจะต้องให้นักจิตอ่าจิตวิทยาพวกเนี้ยลงมาคุยจิตแพทย์ลงมาคุยนะครับผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านการคุยพวกนี้เท่าไรนะครับ ย่าเดินไม่ค่อยไหวกลัวเสี่ยงมีริ่มเลือดสามารถนวดให้แทนการเดินให้ขยับตัวบ่อยๆได้หรือเปล่าก็ได้ครับล่าสุดลุงบอกโมเลกุลแดงมณีแดงจะพร้อมใช้แล้วเลอะเทอะสุดๆก็ตอนนี้ยังไงดีกลุ่มพวกลุงๆทั้งหลายอะมีลุงอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งแต่ก่อนผมก็รู้สึกว่าลุงแกจะดีนะแต่มารวมหัวกันแล้วกลายเป็นไม่ดีแล้วนะครับแต่ก็ดูก่อนนะครับถ้าพร้อมใช้ได้ก็คงจะต้องมีการจดสิทธิบัตรมีการวิเคราะห์วิจัยแล้วก็มันต้องมีทุกอย่างพอสมควรอะ เพราะอะไรไม่เลือกเรียนสายเวทเพราะว่าผมชอบมนุษย์มากกว่านะครับผมคนรับประทานอะไรดีไปพบไปฟังคลิปเรื่องการเพิ่มน้ำหนักของผมนะครับในนั้นบอกไว้แล้วลุ่งหลงหรือเปล่าหลงไปไกลแล้วครับนะลุกเร็วๆแล้วหน้ามืดทุกครั้งปัญหาเกี่ยวกับ stroke ไหมครับไม่เกี่ยวครับเกี่ยวข้องกับการไม่ออกกำลังกายแล้วก็กล้ามเนื้อขาของเราไม่แข็งแรงมากกว่ากิน Finasteride ระยะยาวมีผลอะไรไหมครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตากระตุกข้างขวาเกิดจากสาเหตุใดบ้างไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ต้องไปเจอหมอตานะครับให้เขาตรวจเราดูว่ามันมีปัญหากล้ามเนื้อตรงนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับโปรตีนรั่วโรคสงบแล้วค่าไตแข็งแรงมันจะหายได้ไหมครับบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายนะครับแต่ว่าไม่มีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นใหม่ได้ดังนั้นก็ต้องลองไปปรึกษาคุณหมอที่รักษานะครับ
แนะนำการออกกำลังกายก็เหมือนทุกคนที่ผมเคยแนะนำไปพื้นฐานที่ผมเล่าเนี่ยให้ทำเหมือนกันทุกคนนะครับ6ข้อนะซึ่งตอนนี้ทุกคนน่าจะจำได้แล้วถ้าใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็ลองสอบถามคนที่อยู่ในไลฟ์นี้แล้วกันเพราะเขาฟังผมพูดจนเบื่อแล้วนะครับคิดยังไงกับคลิป Why We Get Sick ไม่ได้ฟังคลิปนั้นนะครับดังนั้นผมไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะครับเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกเป็นจุดที่ปอดโอเคตรวจมาปีหนึ่งแล้วจุดเท่าเดิมเป็นอะไรได้บ้างก็เป็นการอักเสบจากอะไรก็ได้เลยนะครับแต่ไม่น่าใช่มะเร็งแล้วมันเล็กเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้โตขึ้นนะครับ จริงไหมที่สมองเราไม่อยากเครียดมักจะชอบลืมก็มีนะครับช่วงไหนที่เราเครียดมากๆความทรงจำตรงนั้นก็หายไปก็มีเหมือนกันนะครับแอนติบาयोติกแบบกินกับแบบฉีดต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเท่ากันไหมครับแล้วแต่โรคครับดังนั้นตอบไม่ได้นะครับลืมกินยาปฏิชีวนะไปมื้อหนึ่งวันละ4กินไป3แค่วันเดียววันอื่นกิน4หมดไม่มีปัญหาครับอ่านหนังสือแบบหนักมากๆตอนสอบไปอเมริกาอยากทราบว่าทำยังไงให้สุขภาพไม่พังผมออกกำลังกายทุกวันครับนะ คิดยังไงกับ30บาทรักษาทุกโรคอ่าผมว่าดีแล้วที่มันมีแบบนั้นแต่ต้องจ่ายตังค์ให้ตรงแล้วก็ให้ครบด้วยไม่เช่นนโรงพยาบาลต่างๆมันขาดทุนมันอยู่กันไม่ได้แล้วก็จะทำให้คุณภาพการดูแลรักษาคนไข้เนี่ยแย่ลงนะครับต่อมน้ำเหลืองอักเสบตลอดตรวจแล้วปกติคุณแก้ยังไงให้หายกลับไปหาหมออีกคนหนึ่งครับแล้วก็ดูเลยว่าตกลงมันใช่ต่อมน้ำเหลืองอักเสบจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นโรคอื่นถ้ามันเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบทำไมถึงอักเสบคุณต้องเอาทำไมถึงอักเสบมาให้ผมนะครับอืม นั้นถ้าคุณไม่รู้คุณไปหาอาจารย์แพทย์ทางด้านโรคเลือดนะครับอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทย์นะหมอคนอื่นไม่ต้องไปหาคนเนี้ยแหละนะครับคุณไม่ต้องไปหาหมอทั่วไปแล้วไปหาอาจารย์แพทย์ถ้าเขาตอบคุณไม่ได้นะบอกเลยว่าชาติหน้าคุณก็ไม่มีทางหายเพราะนี่ระดับเทพยังวินิจฉัยคุณไม่ได้คุณไม่ต้องไปหาเหตุผลที่อื่นแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะต้องให้ระดับอาจารย์แพทย์ที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นคนตอบแล้วล่ะนะครับหอบหืดควรฉีดวัคซีนป้องกันบ่ออักเสบไหมครับควรครับ ข่าวทาทะยังเปิดใจกลางคอนเสิร์ตว่าน้ำหนักขึ้นอันนี้เคยตอบไปแล้วครับไทรอยด์มันมาจากอะไรคืออันเนี้ยนะผมไม่คิดว่ามันเกี่ยวอะไรกับไทรอยด์ของทาทายังนะเพราะว่าถ้าเป็นไฮโปไทรอยด์มันรักษาได้กินยามันก็คุมได้นะครับแต่การที่น้ำหนักขึ้น10โลใน1วันเนี่ยจากน้ำเกลือแน่นอนนะครับไม่ใช่จากความอ้วนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอืมทีนี้ถ้าบอกว่าทาทายังป่วยเรื้อรังมาเป็น10ปีเนี่ยเป็นเพราะว่าไฮโปไทรอยด์ผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่แน่นอน100%มันต้องมีเหตุผลอย่างอื่น เพราะว่าไฮโปไทรอยด์อะแค่กินยาฮอร์โมนไทรอยด์ให้เหมาะสมเม็ดหนึ่งตลอดชีวิตมันก็คุมได้อยู่แล้วมันไม่ได้รักษาไม่ได้นะมันรักษาได้นะต้องมีเหตุอย่างอื่นนี่แหละของทาทายังดังนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ทราบเพราะว่าก็คงต้องเข้าใจคุณทาทายังด้วยว่าเขาคงไม่อยากจะออกมาเล่าทุกอย่างที่เขาเป็นนะครับหรือว่าอาจจะมีเหตุบางอย่างซึ่งเขาไม่อยากจะพูดซึ่งผมก็ไม่อยากจะไปเคลียร์ตรงนั้นออกมานะครับ ยาเสริมสมรรถภาพทางเพศมีผลกระทบเยอะไหมครับแล้วแต่คนบางคนก็เยอะบางคนก็น้อยครับถ้าเยอะนี่ก็คือถึงเสียชีวิตได้ก็มีเหมือนกันนะครับอายุ60นอนไม่ค่อยหลับทานยาบำรุง Hemovid ช่วยได้ไหมครับไม่ได้เลยครับคนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องดวงตาเห็นอะไรเป็นฝ้าแล้วทำยังไงให้เขาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เขารักไม่ได้โอเคอารมณ์ดิ่งมากอนาคตจบแล้วคุณดูแลให้กำลังใจยังไงควรพาไปหาหมอตาครับอันดับแรกเลยนะแล้วก็ต้องดูว่าทำไมถึงเป็นฝ้าแล้วไปแก้ยังไงนะครับ ไข้ขึ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นจริงไหมครับจริงครับมันจะมีบางโรคเท่านั้นที่เอ่อหัวใจจะเต้นไม่เร็วขึ้นนะครับเช่นไทฟอยด์อย่างเงี้ยเป็นต้น IF กิน1-2มื้อต่อวันหรือ1มื้อต่อวันชะลอเซลล์มะเร็งได้จริงหรือเปล่าไม่ได้จริงครับอันนี้เป็นเรื่องหลอกเด็กนะครับถ้าคุณเป็นเด็กก็เชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อย่าเชื่อนะครับ กระเพาะปัสสาวะอักเสบซื้อยาจากร้านขายยาทานเองได้ไหมครับถ้าเกิดคุณเป็นหมอแล้วคุณเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยสามารถซื้อยาทานเองได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักว่าต้องซื้อยาตัวไหนขนาดเท่าไรมันออกฤทธิ์อย่างไรแล้วเมื่อไหร่จะหายต้องทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงก็บอกเลยครับว่าอย่าทำนะครับฝันเยอะตื่นนอนแล้วเพลียผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูว่าจะต้องทำยังไงนะครับแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มเกิดจากอะไรได้บ้างครับกรดไหลย้อน Panic นะครับโรคหัวใจด้วยตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะหรือมะเร็งบางชนิดก็เป็นแบบนั้นได้ดังนั้นผมตอบไม่ได้นะครับว่าคืออะไร
รอยดำที่ไฝมาจากการเอาที่กดสิวไปกดจะหายเร็วไหมครับมีวิธีให้หายเร็วหรือเปล่าไม่น่ามีครับถ้าสงสัยก็ลองไปปรึกษาคุณหมอทางด้านผิวหนังดูนะครับน้ำหนักลดเพราะเป็นเบาหวาน15โลโอเคผิดปกติไหมครับผิดปกติครับติดเชื้อกระแสเลือดใส่สายสวนปัสสาวะ8วันแล้วออกจากโรงพยาบาลต่อมาปัสสาวะสีแดงมีเลือดเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากการที่มีเลือดออกที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะนั่นน่ะจากตัวสายก็ได้หรือจากเหตุผลอื่นก็ได้ต้องไปตรวจดูนะครับบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยจริงไหมเมื่อเทียบกับบุหรี่มวลไม่จริงครับอันนี้คือโดนหลอกแน่นอนบุหรี่ไฟฟ้าเผลอๆจะอันตรายกว่าบุหรี่มวลด้วยซ้ำไปนะครับย่าอาหารติดคอตอนนี้อยู่ไอซียูหมอบอกหัวใจเต้นปกติสมองปกติไม่มีเลือดคั่งแต่ยังหายใจเองไม่ได้ตอนนี้มีอาการตอบสนองมากขึ้นตามองแบบนี้มีโอกาสฟื้นขึ้นคงฟื้นนะครับแต่ว่าจะดีแค่ไหนเนี่ยตอบไม่ได้ว่าคุณยายบอกว่าอายุเท่าไร80กว่าแล้วนี่ใช่ไหมครับอืมจะดีเท่าไรเนี่ยตอบไม่ได้นะครับก็ต้องลองดู อืการหายใจนานๆทดสอบความแข็งแรงของปอดได้จริงไหมครับไม่จริงครับถ้ามองไม่ค่อยชัดแล้วไปตัดแว่นมาใส่มองเห็นชัดดีแล้ว2ปีเปลี่ยนแว่นครั้งหนึ่งพอนานไปป้าต้องเปลี่ยนวุ้นในตาอีกไหมอันนี้ต้องถามหมอตาแล้วนะครับนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจ้ำเลือดสีเขียวบนหน้าบีบไม่เจ็บแต่มีหนองอันนี้ต้องไปตรวจดูนะครับผมตอบไม่ได้แล้วถ้ามันมีหนองแปลว่ามันอันตรายแล้วครับซวยแล้วกินแท็บเล็ต Ketoconazole ไป1สัปดาห์ซวยจริงๆครับแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วครับกินแล้วกินเลยนะครับเราแก้ไขไม่ได้นะครับ ไปฉีดสีทำ CT สแกนมาตอนฉีดมันมีอาการแปลกแล้วทรมานมากเลยอาการมันถึงได้ร้อนวูบๆอันนั้นเป็นปกติครับปกติของการฉีดสีบางคนจะรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้วมันไม่ต้องทำอะไรครับกินน้ำให้เพียงพอเดี๋ยวอาการมันก็จะดีขึ้นเองนะครับไม่ได้ถือว่าแพ้หรืออะไรนะครับนอนไม่หลับกว่าจะได้หลับก็เช้าแล้วกินก็ไม่ตรงเวลาเกิดจากอะไรระเบียบวินัยหรือเปล่าระเบียบวินัยล้วนๆนะครับเซรั่มที่มีกาเฟอีนช่วยเรื่องเส้นผมได้จริงไหมครับไม่น่าจริงนะครับแต่ตรงนี้ก็ลองถามหมอเรื่องผิวหนังที่เขาดูแลเรื่องผมนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ Pfizer ไม่ได้ทำให้เกิดโปรตีนรั่วจากไตครับบอกเลยครับวัคซีนไม่ทำให้เกิดมะเร็งวัคซีนไม่ทำให้เป็นโรคภูมิต่อต้านตัวเองวัคซีนไม่ทำให้เกิดโรคอะไรขึ้นมาทั้งนั้นรวมทั้งโรคหัวใจโรคสมองโรคลิ้นเลือดอุดตันใครที่บอกอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยหลอกเด็กหมดทุกคนนะครับพวกลุงๆทั้งหลายที่ออกมาบอกเฮ้ยฉีดแล้วมันเป็นไวต์คลอตมันเป็นริ่มเลือดที่นั่นที่นี่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอสุจิไม่แข็งแรงเป็นมะเร็งพวกนี้นะครับคือไร้สาระโทษอะไรไปเรื่อยนะ มึงแก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานเนี่ยคนพวกเนี้ยนะครับหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยไม่แน่นหนาอะไรสักอย่างเอามาอ่านแล้วแบบรู้เลยเฮ้ยเด็กป1อ่านยังอาจจะป1ก็เยอะเกินไปหน่อยเด็กปี1แล้วกันต่อให้นิดหนึ่งก็อ่านก็แบบโอ้ไร้สาระงานวิจัยชิ้นนี้โยนทิ้งได้เลยแต่ลุงแกยังเอามาอ้างเนี่ยโอ้เพี้ยนแล้วนะครับกาแฟกับชาเลือกดื่มอะไรก็อะไรก็ได้ที่อร่อยในตอนนั้นนะครับ IF จะทำให้เป็นโรคกระเพาะไหมครับไม่ครับข่าวรถบัสอธิบายไปแล้วนะครับผมมีแฟนหรือยังมีแล้วครับ โอเค2ชั่วโมงแล้วดังนั้นตอนนี้เราจะเลือกตอบคำถามที่เราอยากตอบเท่านั้นเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับเราจะไม่ตอบในหลายๆคนนะครับถ้าใครที่อยากจะให้ตอบก็สนับสนุนเป็นตัวเงินมาแทนนะครับถ้าผมเห็นผมก็จะตอบนะครับถ้าไม่เห็นเราก็จะไม่ตอบดังนั้นตอนนี้ขอเลื่อนตอบเฉพาะคนที่ผมอยากจะตอบแล้วก็ดูแค่เมมเบอร์เท่านั้นแล้วกันนะครับ คุณใต้ฟ้าตะวันเดียวบอกว่าช่วงนี้อากาศเย็นลงขึ้นมากนะครับลมแรงเวลาออกกำลังกายจะมีน้ำมูกไหลตลอดควรเปลี่ยนไปออกกำลังกายในร่มดีกว่าหรือเปล่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกรำคาญเนี่ยก็ออกกำลังกายในร่มที่อากาศอุ่นก่อนก็ได้นะครับก็ช่วยได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปออกกำลังกายในที่ที่มันเย็นจริงๆเนี่ยก็สามารถพ่นยาให้เข้าไปในจมูกเช่นยา Ipratropium เนี่ยก็จะทำให้เราไม่มีน้ำมูกเวลาที่เราออกกำลังกายก็สามารถทำได้นะครับคุณหมายบอกว่าทำ lab เสร็จไป1ยกแล้วตะกี้มือไม่ว่างไม่เป็นไรครับ กินนมสดฮะแกลลอนทั้งวันเลยแบบนี้แทบไม่ได้กินน้ำเปล่าอันตรายไหมครับก็ไม่ได้อันตรายถ้าปริมาณมันเพียงพอแต่ว่าปัญหาคือนมมันมีแคลอรีเยอะด้วยนะครับก็จะได้แคลอรีเกินนะครับกลูโคสกับฟรุกโตสในทางการแพทย์พลังงานต่างกันอย่างไรครับเหมือนกันเปี๊ยบเลยครับ
อืมค่า humidity สูงในอากาศมีผลเสียกับพวกแพ้อากาศไหมบางคนจะทำให้แพ้อากาศมากขึ้นบางคนก็มีหอบหืดกำเริบได้ครับแต่บางคนก็ไม่เป็นนะครับมันแล้วแต่คนนะครับออกจากวงการมานานจะไม่ได้อัปเดตเทคโนโลยีในหน้างานหรือเปล่าไม่ควรออกนานมากนะครับไม่เป็นไรครับเทคโนโลยีมันอ่านได้ครับไม่ได้ยากอะไร อาชีพนี้ต้องทำใจว่าเหนื่อยจริงๆเราเลือกได้ครับว่าเราจะเอาเหนื่อยระดับไหนนะครับเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันเหนื่อยมากตลอดเวลาขอบคุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะเราให้นี่ลูกโป่งนะครับรีวิวแผนกโรคปอดของโรงพยาบาลต่างๆแต่ละอันนี้ทำไม่ได้หรอกครับนะเพราะมันต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนั้นจริงๆถึงจะทราบได้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรารีวิวในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีด้วยนะครับผมจะไม่ชอบรีวิวอะไรในทางที่ไม่ดีเพราะว่ามันจะเป็นการไม่ให้เกียรติกับโปรแกรมนั้นเพราะคุณก็ไม่ได้อยู่โปรแกรมนั้นจะไปรีวิวได้ยังไงใช่ไหมครับ ขอบคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกช้างเอาลูกโป่งไปถือนะครับถือเยอะๆแล้วช้างอาจจะลอยได้ก็ได้นะครับวันที่ Rosie นอนไม่หลับไหมไม่มีเลยครับเขาหลับตลอดเวลานี่แหละครับมีแต่จะหลับมากเกินไปด้วยวันนี้คำถามเยอะจริงๆผมก็ข้ามหมดแล้วครับตอนนี้ตอบเฉพาะของสมาชิกแล้วก็คนที่สนับสนุนมาเท่านั้นนะครับขอให้มีความสุขก็ขอบคุณมากนะครับมี Happy Tuesday ดีเลยตื่นมามีตุ่มภูมิแพ้2-3ตุ่มตลอดเกี่ยวกับเอาหมามานอนในห้องหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับตอบยากนะครับ เรื่องแฟนผมตอบแค่นี้นะครับดังนั้นไม่ต้องถามรายละเอียดมาว่าคือใครหน้าตาเป็นยังไงเป็นคนประเทศไหนอะไรยังไงคือไม่ต้องสนใจนะครับมันเป็นเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับลูกโป่งคืออะไรลูกโป่งก็คือของอย่างหนึ่งซึ่งมันทำมาจากยางเสียส่วนมากเวลาเราใส่ลมเข้าไปมันก็จะพองมากขึ้นครับแล้วก็มีน้ำหนักเบามีสีสันหลายสีมีหลายรูปแบบเราอาจจะถือเอาไปโชว์ที่ต่างๆได้ครับลูกโป่งนะ ถ้าคุณไม่เคยเห็นว่าลูกโป่งคืออะไรเนี่ยคุณลองเข้าไปในกูเกิลแล้วพิมพ์คำว่าลูกโป่งเอาที่มันเป็นสิ่งของไม่ใช่คนชื่อลูกโป่งนะคุณก็จะเห็นว่าลูกโป่งมันคืออะไรนะครับน้ำอัดลมเท่าไรถึงเรียกว่าพอเหมาะวันละไม่เกิน1ขวดเล็กครับเกาต์หายได้ไหมครับหายได้ในบางคนนะครับติ่งเล็กๆตามตัวไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับขอบคุณคุณยุ้ยที่เซนด์ Team Bracelet มาให้นะครับ อัลตราซาวด์จะจุดที่ตับผ่านไป6เดือนเจอเท่าเดิมต้องกังวลอะไรไหมครับถ้าหมอเขาบอกไม่ต้องกังวลก็ทำตามหมอที่เขาบอกนะครับอืมใช่เลยเครื่อง EAS มาพร้อมคอร์สมากมายถ้าอย่างงั้นก็แน่นอนแล้วล่ะครับโดนหลอกเรียบร้อยแล้วคุณ Estimate นะครับอย่าไปใช้โอเควันนี้ก็ครบแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่านะเดี๋ยวอาจจะลองดูว่ามันมีคำถามอะไรที่น่าสนใจที่เหลืออีกหรือเปล่าเพราะว่าคำถามวันนี้มันเยอะเกินไปนะครับดังนั้นถ้าผมไม่ได้ตอบใครก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเรามาสายเองถ้ามาสายเราก็พูดไปแล้วนะเราไม่มีโอกาสได้ถามแล้วผมจะถามเรียงตามไปเรื่อยๆนะครับอืม โอเควันนี้ก็ครบแล้วพอเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมติดภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งวันต่อไปอาจจะมีนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันพุธหรือพฤหัสก็ไม่มีไลฟ์เช่นกันเพราะว่าผมจะต้องไปประชุมที่บอสตันนะครับดังนั้นจะไม่มีไลฟ์เลยสักวันส่วนคลิปอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำคลิปไว้เผื่อเลยนะครับดังนั้นบางวันก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับคลิปพวกนั้น แต่ก็ไม่แน่นะถ้าไลฟ์ผมก็อาจจะมาไลฟ์เวลาอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนเช้าเราไปงานประชุมแต่ตอนกลางคืนอาจจะไลฟ์ซึ่งแปลว่ามันจะเป็นตอนกลางวันที่ประเทศไทยซึ่งคุณก็ทำงานกันอยู่นั่นแหละครับดังนั้นก็แล้วแต่ละกันไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะไลฟ์จริงหรือเปล่านะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่ใครถามไม่ทันก็ไว้ถามที่ไลฟ์คราวหน้าแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดคนไหนมาเร็วก็ได้ถามก่อนนะครับผมไล่อ่านไปตามอันๆแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่สนับสนุนมาแล้วมันเด้งขึ้นมา
ผมเห็นผมก็จะตอบก่อนนะครับนอกนั้นจะตอบคำถามเมมเบอร์ถ้าเกิดมันมีเยอะแบบเนี้ยนะฮะเราก็จะตอบแค่นี้พอนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ